คุณยังแค่หายังไงก็หาผู้หญิงไม่ได้หรอเอามันไปแล้วใส่หัวไปซะนับจากนี้ไปเราจบกันอย่างสมบูรณ์แล้วคู่รักร้ายอย่างไอคู่นี้ฉันสาบานว่าจะให้พวกแกใช้ไม่ช้าก็เร็วขอแสดงความยินดีโฮดเฟิงเหยียนผูกมัดกับระบบโรแมนมหาเศรษฐีระดับเทพสำเร็จแล้วภารกิจใช้เงินกับผู้หญิงแล้วท่านจะได้รับเงินคืน100เท่าหากค่าความชื่นชอบของผู้หญิงที่มีต่อโฮดถึงขีดจำกัดระบบจะไม่ให้เงินคืนอีกต่อไปการใช้เงินกับผู้หญิงสามารถได้เงินคืน100เท่าเลยหรือมีเรื่องดีๆแบบนี้ในโลกด้วยหรือมันคงไม่ใช่การหลอกลวงหรอกนะตอนนี้ฉันกังวลเรื่องนั้นมากไม่ได้แล้วลองดูก็ไม่เสียหายทีมของเพื่อนร่วมงานของเฟิงเหยียนค่าความชื่นชอบ10ค่าความชื่นชอบ5ค่าความชื่นชอบ10ค่าความชื่นชอบ10ค่าความชื่นชอบ0ฟังเหยียนแกทำอะไรอยู่แกไปคุยทางขยะมาหรือไงสกปรกขนาดนี้ยันปลามังยาลีหรือนายไปกินอะไรสกปรกมาหรือทำไมทุกอย่างที่ออกมาจากปากนายถึงได้น่ารังเกียจขนาดนี้แกกล้ามีท่าทีแบบนั้นได้อย่างไรนายยังไม่ได้เป็นหัวหน้าทีมด้วยซ้ำก็มาทำตัวใหญ่โตที่นี่แล้วไอเด็กดูดันฉันจะไม่เสียเวลามาเถียงกับแกออกไปเดี๋ยวนี้ฉันจะถือว่าเรื่องที่ผ่านมาแล้วก็ให้ผ่านไปอย่ามาเป็นเส้นหนามตำตาที่นี่ทำไมฉันจะมาอยู่ที่นี่ไม่ได้ฉันเห็นว่าสาวสวยเหล่านี้อยากดื่มฉันจะทำบุญทำทานไม่ได้หรือแกคงลืมไปแล้วว่าแกมีความสามารถแค่ไหนแค่ไวขวดนี้ขวดเดียวก็ราคา 8,888 แล้วแกจ่ายไหวหรือให้ตายสิของไร้ค่าชิ้นนี้ราคา 8,888 เลยหรือถ้าระบบนี้เป็นของปลอมวันนี้ฉันคงถูกเปิดโปงแน่แค่ 8,888 เองไม่ใช่หรือเอามาขวดหนึ่งก่อนเพื่อให้สาวสวยเหล่านี้ล้างมือเรียกใครสักคนฟังเย็นแกบ้าไปแล้วหรือนี่มันคือเงินเดือน2 เดือนของแกเลยนะขอโทษนะครับใครจะเป็นคนจ่ายบิลหัก 8,888 หยวนคืนเงิน 888,800 หยวนพระเจ้าช่วยมันเป็นของจริงด้วยไวน์ขวดนี้เอาไว้แค่ล้างมือก่อนเอามาอีก10 ขวดคืนนี้พวกเราจะไม่กลับจนกว่าจะเมาค่าความชื่นชอบ80ค่าความชื่นชอบ90ค่าความชื่นชอบ90ค่าความชื่นชอบ90ประธานเฟิงท่านช่างใจกว้างอย่างแท้จริงเฟิงเหยียนฉันประเมินท่านต่ำไปจริงๆเฟิงเหยียนขอบคุณเฟิงเหยียนฉันแนะนำให้แกทำตัวดีๆอย่าพยายามอวดดีหรือการเอาเงินเก็บทั้งชีวิตของแกออกมาฉันใช้เงินของฉันเองฉันจะใช้มันยังไงก็ได้มันเกี่ยวอะไรกับนายด้วยเอาล่ะแกคอยดูเถอะใส่หัวไปใส่เราลีโมแต่เมื่ออะไรอยู่เปิดไวน์ดื่มกันเถอะฉันเฟิงเหยียนไม่เคยคิดเลยว่าจะมีวันที่มังกรตัวหนึ่งเล่นกับหงส์2 ตัวระบบนี้เป็นของดีจริงๆพระเจ้าช่วยฉันมาสายตอนนี้ฉันรวยมากแล้วทำไมฉันจะต้องกลัวการมาสายด้วยThe film was translated and narrated by M Media. ค่าความชื่นชอบ10พระเจ้าช่วยเธอมีความชื่นชอบต่อฉันแค่10เองหรือฉันต้องเอาชนะใจเธอให้ได้ซ่งหลานเพื่อนร่วมงานของเฟิงเหยียนมีเพียงผู้หญิงแบบนี้เท่านั้นที่คู่ควรกับฉันในตอนนี้หลานฉันอยากจะชวนคุณไปทานอาหารกลางวันคุณมีเวลาไหมคุณกำลังชวนฉันไปกินข้าวเหรอคะฉันได้ยินมาว่ามีร้านอาหารที่ดีมากเพิ่งเปิดใหม่ที่ต้าเย่เว่เฉิง
อาหารค่อนข้างดี ไม่จำเป็นหรอกข้าขอบคุณ อาหารดีจริงๆ ฉันมีเงิน เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับเงินเลย ขอบคุณสำหรับความเมตตาของคุณ ยิ่งใช้มากยิ่งได้มาก ฉันต้องหาวิธี หาผู้หญิงแล้วใช้เงินกับเธอ วันนี้มาหาเงินกันก่อน มาทำเป้าหมายเล็กๆให้สำเร็จก่อน ถ้าคุณต้องการพวกมันก็ห่อไปทั้งหมดเลย คุณมาทำอะไรที่นี่ ฉันแค่บังเอิญมาเดินดูแถวนี้ แต่เรื่องพวกนั้นไม่สำคัญ คุณชอบพวกมันไหม ลิปสติกพวกนี้ค่อนข้างธรรมดาไปหมด ลิปสติกแท่งหนึ่งจะราคาเท่าไหร่กันเชียว ถ้าไม่มีเงิน ก็อย่ามาอวดรวยที่นี่ พนักงานขาย แต่เธอกลับคิดว่าตัวเองเป็นคนสำคัญจริงๆ คอยดูนะว่าฉันจะทำให้เธออับอายได้ยังไง คุณพูดถูก ลิปสติกแท่งหนึ่งจะราคาเท่าไหร่กันเชียว เอาลิปสติกทั้งหมดที่ผู้หญิงคนนี้เพิ่งลองไป และห่อไปทั้งหมด ที่นี่ลิปสติกแท่งหนึ่งราคามากกว่า 1,000 หยวน ผู้หญิงคนนี้เพิ่งลองไปกว่า10 แท่ง ไม่ใช่แค่ลิปสติกทั้งหมดเท่านั้น ต้องห่อให้เรียบร้อย แต่รวมถึงกระเป๋าพวกนี้ที่อยู่ข้างหลังคุณด้วย ห่อพวกมันทั้งหมดเลย คุณคงล้อเล่นใช่ไหม กระเป๋าทั้งหมดนี้รวมกันแล้ว มีราคานับแสนหยวนเป็นอย่างต่ำ นี่มันน่าเปิดหูเปิดตาจริงๆ สมัยนี้ พวกคนจนที่ชอบอวดรวย สามารถแซงทำเป็นได้แนบเนียนขนาดนี้ เรามา อย่าเสียเงินเลยดีกว่า เราจะไปก่อนนะ ลูกค้าคือพระเจ้า นี่คือวิธีที่คุณปฏิบัติต่อ พระเจ้าหรือไปตามผู้จัดการของคุณ ออกมาที่นี่ให้ฉัน ฉันจะรีบ เรียกผู้จัดการของเรามา กล้ามาสร้างปัญหาในร้านของเรา คอยดูเขาจะหักขาแก มาดูกันว่าใครกันแน่ที่เสียหน้า ฉันคิดว่าแก จะไม่หลั่งน้ำตาจนกว่าจะได้เห็นลงศพ ไปกันเถอะ เฟิงเหยียนไม่มีเงินอย่างชัดเจน แต่กลับลุกขึ้นมาปกป้องฉัน เขาเผชิญหน้ากับพนักงานขายโดยตรง เขามีความเป็นลูกผู้ชายอยู่บ้างจริงๆ เมื่อผู้จัดการมาถึงในภายหลัง ฉันจะจ่ายให้เขาเอง ไม่เห็นหรือไงว่าฉันกำลังยุ่งอยู่รีดฉันทำไม ผู้จัดการคะ มีคนมาอวดรวยที่นี่ค่ะ เขาไม่มีปัญญาซื้ออะไรเลย แต่ยังมาสร้างปัญหา เขาคิดว่าตัวเองเป็นพระเจ้าจริง นั่นคุณก็คือคนที่ต้องการพบฉันใช่ไหมมีเรื่องอะไร พาพนักงานขายที่อายุน้อยที่สุด ในร้านของคุณมาที่นี่ คุณถามถึงคนนั้นทำไม ๆ เพิ่งจะรู้ตัว ตอนนี้ว่าซื้อไม่ไหวแล้วเหรอ แกกำลังจะถูกเปิดโปง ตอนนี้แกแค่พยายามถ่วงเวลา เซียวลิวมานี่หน่อยสิ ช่วยฉันรูดบัตร ลิปสติกทั้งหมดในร้านนี้ห่อพวกมันทั้งหมด ดูท่าทางของแกสิ แกมีความกล้าขนาดไหนกัน ถึงจะซื้อลิปสติกได้มากมายขนาดนี้ ฉันคิดว่าแก จงใจหาเรื่อง ผู้จัดการคะรีบเรียกรักษาความปลอดภัย เลย โยนเขาออกไป คุณต้องการซื้อมันจริงๆหรือ ฉันให้บัตรของฉันกับเธอไปแล้ว นี่เป็นเรื่องตลกหรือเปล่า ผู้จัดการคะไอคนจนขี้อวดนี่ ซื้อไม่ไหวแน่นอน เดี๋ยวบัตรนี้ รูดไม่ผ่านแน่นอน ฉันรู้ว่าคุณหวังดีกับฉัน แต่เรื่องเงินนี้ ฉันจะจัดการเองได้ไหม มันรูดผ่านจอริงๆด้วย นี่ คุณไป ร่ำ ร่ำรวยขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ คำพูดที่ฉันพูดออกไป เคยเป็นคำเท็จบ้างไหมหัก 42,358 หยวน คืนเงิน 4,235,800 หยวน ถ้าอย่างนั้นกระเป๋าแถวนั้นที่อยู่ด้านหลังห่อพวกมันทั้งหมดให้ฉัน คุณฟังเราได้เตรียมห้องชาสำหรับ VIP พร้อมเครื่องดื่มและก็วางชัดเลิศกอรินเชนเทนไปทักผ่อนที่นันสักครู่ ที่นี่เราเพิ่งจะได้รับสินค้าใหม่ประจำฤดูกาลนี้เข้ามา ให้ดิฉัน แนะนำให้คุณอย่างเหมาะสม ฉันเป็นแค่คนขี้แพ้ที่น่าสงสาร เก่งแต่โอ้อวดและดูถูกคนอื่นเท่านั้น ฉันจะให้คุณเลี้ยงฉันได้อย่างไร คุณเฟิง ผมตาบอดมองไม่เห็นคนสำคัญ โปรดเถิดในฐานะผู้ยิ่งใหญ่ได้โปรดมองข้ามความผิดเล็กน้อยของผม และให้อภัยผมในครั้งนี้ด้วย ผู้จัดการ ดูนี่สิ เมื่อกี้ฉันเป็นคนให้บริการพวกเขาอย่างชัดเจน และฉันก็คุ้นเคยกับผลิตภัณฑ์เป็นอย่างดีด้วย รู้ปะแกนี่มันสายตาสั้นจริงๆถ้าแกไปล่วงเกินเทพเจ้าแห่งความมั่งคั่งแบบนี้ แกจะต้องเจอกับผลได้แรง ยืนอยู่ทำไม ไปเจอของเดี๋ยวนี้ หาก 65,784 หยวน คืนเงิน 6,578,400 หยวน คุณฟัง เชิญมาดื่มชาสักถ้วย ฉันถูกรางวัลใหญ่ ในเวลาเพียงไม่กี่นาที เงินหลาย10 ล้านได้ถูกโอนเข้าบัญชีแล้ว ฉันกำลังจะกลายเป็นมหาเศรษฐีพันล้าน เฟิงเหยียนเคยเป็นคนที่แบ่งแม้แต่ เส้นเดียวออกเป็น3 ส่วนก่อนจะใช้จ่าย ฉันไม่เคยคิดเลยว่าวันนี้เพื่อเห็นแก่ฉัน เขาจะทุ่มสุดตัวขนาดนี้ เงินจำนวนนี้น่าจะเป็น เงินเก็บทั้งหมดของเขาใช่ไหม สินค้าของท่านกำลังอยู่ในขั้นตอนการบรรจุที่พอ ในไม่ช้า
เราจะจัดเตรียมยานพาหนะพิเศษเพื่อจะส่งให้ท่าน ไม่ต้องรีบฉันต้องกินข้าวก่อน ท่านต้องการอาหารจีนหรืออาหารตะวันตกพวกเราที่นี่ร่วมมือกับร้านอาหารระดับดาวหลายแห่งที่อยู่ชั้นบนหากท่านไปท่านสามารถเพลิดเพลินกับมันได้ฟรี คุณอยากทานอาหารจีนหรืออาหารตะวันตก ช่างมันเถอะ ถ้าอย่างนั้นก็อาหารตะวันตก ร้านอาหารแบ็คเพิร์ที่ชั้นสี่ท่านได้ทำการจองไว้เรียบร้อยแล้วหากท่านไปท่านสามารถแจ้งชื่อของท่านได้เลย เฟิงเหยียน ขอบคุณมากสำหรับวันนี้ ที่ลุกขึ้นมาปกป้องฉัน คุณใช้ไปเท่าไหร่ ฉันจะคืนเงินให้คุณ ฉันจะปล่อยให้ผู้หญิงจ่ายเงินสำหรับเรื่องนี้ได้อย่างไร สิ่งสำคัญคือคุณมีความสุข น่าเสียดายที่ส่งหลานใช้จ่ายน้อยเกินไป ไม่อย่างนั้นถ้าฉันซื้อทั้งร้าน ฉันคงเป็นมหาเศรษฐีพันล้านระดับสุดยอดไปแล้ว ไปกันเถอะ คุณพูดไปแล้วว่า วันนี้ฉันปกป้องคุณ เห็นแก่ฉันคุณจะไปทานอาหารกับฉันไหม ไปกันเถอะ เกี่ยวกับเรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้น ขอบคุณนะ อย่างไรก็ตามเงินที่คุณใช้ไปเพื่อฉัน ฉันจะโอนคืนให้คุณอย่างแน่นอน ฉันรู้ว่าคุณไม่มีเงินมากนัก ไม่ได้หรอก ใครบอกว่าฉันไม่มีเงิน เมื่อกี้ฉันแค่แกล้งทำเป็น การเสแสร้ง อย่างไรก็ตามถึงฉันจะบอกคุณคุณก็คงไม่เข้าใจอยู่ดี สิ่งที่สำคัญที่สุดคือคุณมีความสุข นี่เป็นครั้งแรก ที่มีคนทำแบบนี้เพียงเพื่อทำให้ฉันมีความสุข ค่าความพึงพอใจ40อย่างที่คาดไว้การใช้เงินได้ผลจริง ๆ ไปกินกันเถอะ เฟิงเหยียนนายไม่มีความละอายเลยเหรอ ฉันบอกนายไปแล้ว ว่าเราเลิกกันแล้ว แต่นายยังคงเกาะติดฉันเหมือนพาเตอร์หนังหมา คอยรบกวนฉัน นายรู้ความหมายของคำว่าละอายบ้างไหม เขียนอย่างไร คนบางคนเกิดมาทำตัวละหยาบคายแถมยังไม่พยายามพัฒนาตัวเองเอาแต่แอบซุ่มดูตลอดทั้งวันถ้าจะเป็นพวกโรคจิตสะกดรอยตาม ฉันว่าพวกคุณทำเกินไปแล้วนะ พวกเรามาถึงก่อนอย่างชัดเจน ทำไมถึงบอกว่า พวกเราสะกดรอยตามพวกคุณ นายรู้ไหมว่า ที่นี่คือที่แบบไหน ร้านอาหารแบล็คเพิร์ลระดับ7 ดาว อาหารสำหรับคนเดียว ราคาเป็นหมื่นหยวนได้อย่างง่ายดาย พวกนาย2 คน มีปัญญากินที่นี่ได้เหรอ มีพวกโรคจิตสะกดรอยตาม2 คนอยู่ที่นี่รีบแต่พวกเขาออกไปเดี๋ยวนี้ จริง ๆ แล้วพวกเราจองไว้แล้ว การจองที่ทำโดยเฟิงเหยียนเหรอ เขาเป็นแค่ คนที่ไม่คู่ควรแม้แต่จะตักน้ำล้างเท้าให้ฉัน ขยะที่ไร้ค่า หาเงินเดือนละ 3,000 หยวน อาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์เช่าราคาถูก สวมเสื้อยืดราคา10 หยวน เขาจะมีเงินได้อย่างไร เพื่อจองร้านอาหารหรูหราขนาดนี้ ขอโทษนะคะร้านอาหารนี้ไม่ได้รับการจองใดๆเลยกรุณาแสดงข้อมูลการจองของท่าน ไม่ อะไรนะตอนนี้นายถูกเปิดโปงแล้วเหรอ ฉันแนะนำนายว่าก่อนที่นายจะโอวดครั้งต่อไป ไปตรวจสอบทางออนไลน์ก่อน ร้านอาหารหรูหราแบบนี้ล้วนต้องจองล่วงหน้า ถึงจะเข้าได้ เป็นผู้จัดการของร้านขายสินค้าหรูหราที่ชั้นล่าง ที่ช่วยพวกเราจองให้ เฟิงเหยียนใช้เงินหลายแสน ในร้านของเขาในวันนี้ อะไรนะบลักแซนโดรกล้าพูดออกมาได้ยังไงคุณเป็นมหาเศรษฐีหลายล้านโดรหรือมาจากตระกูลที่มีชื่อเสียงถูกต้องแล้วฉันเกรงว่าคุณคงไม่เคยเห็นในลักแซนด้วยซ้ำมันน่าแค่ไหนนะฉันลืมไปแล้ว ก่อนหน้านี้ฉันคิดแค่ว่า นายเป็นแค่ขยะที่ไร้ประโยชน์ ฉันไม่คาดคิดเลยว่า ตอนนี้นายไม่เพียงแต่เป็นขยะเท่านั้น แต่ยังโง่ด้วย โอ้อวดขนาดนี้ทำไมนายไม่กล่าวอ้างไปเลยว่า นายมีเงิน1,000 ล้านหยวน ตอนนี้ให้เขาเอาเงิน300,000 หยวนออกมาแล้วฉันจะคุกเข่าลงทันทีฉันจะเรียกเขาว่าผู้ ฉันไม่มีเงิน300,000 หยวนจริง ฉันบอกคุณแล้วใช่ไหมเขาไม่มีหรอก ๆ ฉันมีแค่ 1,000 ล้านหยวน 1,000 ล้านหยวน 1,000 ล้านหยวน ลาแต่หัวนายหรือไง นายมีเงิน1,000 ล้านหยวนเหรอ1,000 ล้านที่เป็นเงินกระดาษไว้เจ้าใช่ไหม รีบเอาเงิน1,000 ล้านนั้นออกมาให้พวกเขาดูหน่อยสิคุณไม่เคยเห็นโลกภายนอกหรอ เฟิงเหยียน นั่นมัน 1,000 ล้าน คุณต้องล้อเล่นแน่ ผู้จัดการเอาเซียวเซิงหลงมาให้ฉันขวดหนึ่ง ที่รัก เสี่ยวเซิงหลงที่เธอพูดถึง ไม่ใช่ขวดที่ราคา 88,000 เหรอ และมีแค่ 1,000 ขวดในเมืองทั้งหมดเท่านั้นเหรอ ไว้จากคอลเลกชันของราชวงศ์ฝรั่งเศส ถูกต้องสำหรับคนที่มีสถานะอย่างพวกเราต้องดื่มของแพง ไอ้โง่ แกไม่เห็นเหรอ นี่ คือออร่าที่คนมูลค่าหลายล้าน ควรจะมี ทั้งเมืองพยาพันขวด มันยังไม่ดีเท่ากับน้ำยาบ้วนปากเลย แกโอ้อวดเกินไปแล้ว
แกดูถูกแม้กระทั่งเสี่ยวเซิงหลงเลยเหรอ ถ้าแกกล้า ก็ซื้อมาลองเองสักขวดสิ ดีมาก คุณยั่วโมโหฉันได้สำเร็จแล้ว คุณที่ใส่เสื้อกั๊กคุณเป็นผู้จัดการใช่ไหม มานี่สิ เอาเสี่ยวเซิงหลงทั้งหมดที่คุณมี ในร้านอาหารของคุณมาให้ฉัน ร้านอาหารนี้มีไวน์ในสต็อก100 ขวดราคารวมคือ8 ล้าน 8 แสนคุณแน่ใจหรือ เฟิงเหยียนใจเย็นนั่นมันกว่า8 ล้าน เพื่อให้ได้รอยยิ้มของสาวงาม เงินจำนวนนี้มันสำคัญอะไร ฉันรู้ดีว่าแกมีความสามารถแค่ไหน แม้แต่วันนี้แกใช้บัตรเครดิตจนเต็มวงเงิน ก็ยังรูด8 ล้าน 8 แสนไม่ได้อยู่ดี รูดบัตรสำเร็จ หัก8 ล้าน 8 แสนหยวน คืนเงิน 8,080 ล้านหยวน ขอแสดงความยินดีโหดคุณผ่านเงื่อนไขการอัปเกรดแล้ว คุณได้รับแพ็กเกจของขวัญอัปเกรดที่ระบบมอบให้ อาคารโรงแรมเทียนกง1 แห่ง โรงแรมเทียนกงคืออะไร ช่างเถอะ ในเมื่อมันถูกมอบให้เป็นของขวัญ มีไว้ก็ดีกว่าไม่มี เป็นไปไม่ได้ เขาไม่น่าจะมีเงินมากขนาดนี้ เครื่องจุดขายนี้ต้องเสียแน่ๆ ฉันรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แกขโมยบัตรนี้มาใช่ไหม ฉันรู้แล้วว่าทำไมคุณถึงยิงโซขนาดนี้ในวันนี้ ที่แท้คุณก็ใส่บัตรที่ขโมยมาท้าทายฉันอยันนั้นหรือการดูดบัตรธนาคารดูทุจริตเป็นอาชญากรรมร้ายแรงคุณกำลังหาเรื่องตายรู้ตัวไหมปรับใดที่คุณคุกเข่าลงโคกศีรษะให้ฉัน2-3 ครั้งและพลันพันฉันไปและส่งมอบบัตรนั้นมาอย่างเชื่อฟังฉันจะเซ็นทำเป็นวอร์ดทั้งหมดนี้ไม่เคยเกิดขึ้นเลย หากไม่มีหลักฐานหรือพยาน คุณจะอ้างได้อย่างไรว่าเฟิงเหยียนขโมยบัตร แล้วแกจะพิสูจน์ได้ยังไง ว่าเขาได้เงินมากมายขนาดนี้มาอย่างกระทันหันได้ยังไง ไม่ ทำไมฉันต้องอธิบายตัวเองให้คุณฟังด้วย ฉันจำได้ว่ามีคนพูดไว้ว่า ตราบใดที่ฉันเอาออกมา 3 แสนนี้ เขาจะคุกเข่าลงและเรียกฉันว่า ปู่ รู้จักคุณแล้วอย่าคิดว่าจะทำให้ฉันคุกเข่าได้หรือ ดังนั้น คุณยอมรับว่าคุณเป็นคนไม่ซื่อสัตย์ที่ไม่รักษาคำพูดใช่ไหม แต่ฉันก็ไม่ได้สนใจเรื่องนี้จริงๆหรอก หลานชายของฉันเรียกฉันว่าปู่ แต่ฉันควรจะพูดว่าอย่างไรดี ฉันอยากจะบอกอะไรคุณบางอย่าง ในอนาคตเวลาออกไปข้างนอกก็ทำตัวให้สงบเสงี่ยมหน่อย เลิกยิงโสได้แล้ว มีคนที่ดีกว่าอยู่เสมอ เหนือฟ้ายังมีฟ้าเสมอ แค่เศษเสี้ยวเล็กๆจากช่องว่างใต้เล็บของฉันที่บังเอิญรั่วไหลออกมา ก็มากกว่าเงินทั้งหมดในกระเป๋าของคุณแล้ว เลิกทำเป็นหวัดดีตรงนี้ได้แล้ว บัตรที่ถูกขโมยมา มันเป็นความสามารถแบบไหนกัน คิระเราไม่จำเป็นต้องไปโต้เถียงกับพวกฉันทำแบบนี้หรอกการโต้เถียงกับพวกเขามีแต่จะทำให้สถานะของเราตกต่ำลงเท่านั้น ถูกต้อง คนอย่างเขา มักจะขโมยและแอบซ่อนไปมา เขาอาจจะถูกจับเข้าคุกเมื่อไหร่ก็ได้ Film is translated พวกเราไปกันเถอะ and narrated by M Media. ไปกันเถอะ ดูแลตัวเองนะฉันจะไม่ไปส่งคุณ เมื่อกี้พวกเขาทำเกินไปมาก แล้วคุณปล่อยพวกเขาไปแบบนั้นเหรอ ถ้าสุนัขกัดคุณ คุณคงไม่กัดสุนัขกลับใช่ไหม แม้ว่าเหตุผลนั้นจะฟังดูสมเหตุสมผล ฉันไม่เคยเห็น คนที่ใจกว้างเท่าคุณมาก่อนเลย นั่นเป็นเพราะฉัน คุณมองฉันทำไม มีอะไรติดอยู่บนหน้าฉันหรือเปล่า ฉันแค่กำลังคิดว่า คนอย่างเหยาลี่ลี่ที่ กระตือรือร้นที่จะประจบประแจงผู้มีอำนาจ เธอทิ้งคุณไปได้อย่างไร ฉันเพิ่งบอกคุณไปว่า ฉันแกล้งทำเป็นคนจนโดยตั้งใจ จงใจเหรอ แล้วทำไมคุณถึงทำแบบนั้นก่อนหน้านี้ เป็นเพราะเธอเหรอ เป็นไปได้อย่างไร ฉันสาบาน เรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับเหยาลี่ลี่ คุณจะกินหรือไม่กิน คุณไม่เข้าใจความรู้สึกของฉันหรือ คุณกำลังพูดเรื่องไร้สาระอะไร รีบกินซะ เอาล่ะ ฉันจะถือว่าคุณกำลังทดสอบฉันอยู่ ฉันจะทำงานหนักอย่างแน่นอน จนกว่าคุณจะพอใจ เขาบ้าไปแล้วเหรอ พูดแบบนี้ในการเดทครั้งแรกเนี่ยนะ เขาไม่รู้เหรอว่าการจีบสาวๆ ต้องค่อยเป็นค่อยไป สวัสดีครับขอแสดงความยินดีที่ท่านได้รับเลือดให้ได้รับจดหมายจองแบบเปิดของโรงแรมเทียนกงนี้ โรงแรมเทียนกงเปิดแล้วเหรอ ฉันจองได้แล้ว ใช่ครับมีจดหมายจองเพียง20 ฉบับเท่านั้นในหมดทั้งหมดโควต้าเดียวของร้านอาหารนี้ถูกจับฉลากโดยพวกคุณ2 คนพวกคุณ2 คนโชคดีเกินไปจริง โชคดีหรือ เป็นเพราะฉันใช้เงินไปกว่า8 ล้าน นั่นคือเหตุผลที่ฉันมีโชคดีขนาดนี้ใช่ไหม เฟิงเหยียน
มันคือจดหมายจอง เราได้มันมาแล้ว จดหมายจองโรงแรมเทียนกง คุณไม่จำเป็นต้องตื่นเต้นขนาดนั้นก็ได้ใช่ไหม มันก็แค่จดหมายจอง ท่านครับนี่คือจดหมายจองสำหรับโรงแรมเทียนคงปัจจุบันตลาดมืดได้มันราคาขึ้นไปถึง10 ล้านต่อใบแล้ว มันดูเกินจริงไปหน่อยไหม มีเพียงจดหมายจองเท่านั้นที่คุณจะมีโอกาสที่จะได้เข้าไปในโรงแรมเทียนคงว่ากันว่าปีนี้ทุกประเทศมีจดหมายจอง8,800 ฉบับท้ายที่สุดแล้วผู้ที่สามารถเข้าไปได้มีเพียง2 ที่เท่านั้น ความน่าจะเป็นนี้ ต่ำกว่าการถูกลอตเตอรี่เสียอีก คุณรู้ไหมว่า งานแต่งงานของสุภาพสตรีหมายเลข 1ในตอนนั้น ต้องใช้ความพยายามอย่างมาก เพื่อให้จัดขึ้นที่โรงแรมเทียนกงได้ ดังนั้นจดหมายจองนี้ ไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องง่ายๆอย่างที่เห็นภายนอก มันคือสัญลักษณ์ของสถานะ ว่ากันว่าแม้แต่เพียงยูนไฮบิลาที่เชิงเท้าของโรงแรมการเข้าออกก็ต้องใช้ระบบสมาชิกและเกณฑ์เริ่มต้นสำหรับบัตรสมาชิกคือ50 ล้าน ทุกคนในหัวกัวถือว่าการได้เข้าไปในโรงแรมเทียนกง เป็นเกียรติสูงสุด น่าเสียดายที่นับตั้งแต่งานเลี้ยงฉลองงานแต่งงานของสุภาพสตรีหมายเลข 1จบลง มันก็ไม่เคยเปิดอีกเลย บางครั้งพวกเขาเปิดเพียงวิลล่าที่เชิงเขาเท่านั้น ครั้งสุดท้ายที่มันเปิดคือเมื่อ5 ปีที่แล้ว ตอนนั้นพ่อของฉันใช้เงินไป80 ล้าน แต่ก็ยังไม่สามารถเข้าไปในเทียนกงได้ เขาทำได้แค่เดินวนอยู่รอบๆเชิงเขาเท่านั้น ถ้าฉันสามารถเข้าไปได้ในครั้งนี้ท่านคงจะมีความสุขมาก ว่าเขาจะบันทึกชื่อผมไว้ในลำดับวงตระกูล ฉันไม่คาดคิดเลยว่า โรงแรมที่ระบบมอบให้ฉัน จะหรูหราขนาดนี้ ผมต้องกลับไปอย่างถูกต้องและเหมาะสม จุดธูปบูชาพระ อธิษฐานขอให้ผมสามารถจองได้ในครั้งนี้ ถ้าผมไม่ได้รับเลือก ผมก็ยินดีที่จะแค่เดินวนอยู่รอบทางเข้า ระวังตัวด้วย คุณอาจจะเสียชีวิต เพียงเพราะจดหมายเชิญฉบับเดียว ผมไม่เห็นมัน ขอโทษนะครับ คุณอยากไปขนาดนั้นเลยหรือ แน่นอนอยู่แล้ว ไม่มีใครในหัวกัวที่ไม่ต้องการไปที่นั่น แต่ผมก็รู้ดีว่า แม้ว่าผมจะมีจดหมายเชิญนี้ โอกาสที่ผมจะได้เข้าไป ก็ยังคงน้อยมาก แต่ผมรอได้ ถ้า1 ปีไม่พอผมก็จะรอ10 ปี ในที่สุดผมก็จะเข้าไปได้ ถ้าเป็นอย่างลิลี่ เธอคงจะอาละวาดแน่ๆ และเรียกร้องให้ฉันหาทางออก แต่ซ่งหลานต้องการพึ่งพาความพยายามของตัวเอง เอาล่ะ ถ้าอย่างนั้นเมื่อเห็นว่าคุณอยากไปมากแค่ไหน ผมจะมารับคุณเอง คุณล้อผมอีกแล้วนะ ล้อเล่นคุณหรือ ตกลงตามนี้ผมจะไปรับคุณ โอเค บายบาย เมื่อกี้ระบบดูเหมือนจะได้มอบโรงแรมเทียนกงให้ผม ผมต้องการพาซ่งหลานไปที่โรงแรมเทียนกง ผมควรติดต่ออย่างไรดี สวัสดีครับนี่ใครพูดครับ สวัสดีครับท่านประธานเฟิร์มผมมาจากโรงแรมเทียนคงผู้รับผิดชอบเสี่ยวหยางหากท่านมีคำสั่งใดๆในอนาคตโปรดแจ้งให้ผมทราบไปเลย โรงแรมเทียนกงห The รือ film was ช่างบังเอิญอะไรเช่นนี้ translated พรุ่งนี้ and ผมต้องพาเพื่อนไป narrated ที่ by วิลล่า M Media. เข้าใจแล้วครับท่านประธานเฟิร์มผมจะจัดการทันที เอาล่ะ พี่สาวใหญ่ วันนี้เป็นวันเกิดครบรอบ60 ปีของคุณ ลิลลี่ยังเชิญ แฟนเก่าของเธอให้มาด้วย คุณกำลังวางแผน ให้คน4 คนมาตั้งโต๊ะให้กบกระจอกเหรอ เมื่อวานคุณบอกผมว่า คุณจะพาผมไปที่โรงแรมเทียนกง ผมกลัวแทบตาย ผมคิดว่าคุณเป็นคนที่มีตัวตนที่ซ่อนเร้น มหาเศรษฐีที่รวยสุดๆ สรุปแล้วพวกเรามาเข้าร่วม งานเลี้ยงวันเกิดของคฤหาสน์ถ้าผมรู้ก่อนหน้านี้ ผมคงจะนำของขวัญมาด้วย เสี่ยวหยางคนนี้ไม่รู้วิธีจัดการเรื่องต่างๆ โทรศัพท์ไป คุณเป็นใคร ทำไมคุณถึงทำร้ายคนอื่น ทำไมล่ะ เขาก็แค่คนสาเลวคนหนึ่ง เขาหลอกลวงความรู้สึกของลูกสาวฉัน ทำให้ลูกสาวฉันเสีย วัยสาวอันมีค่าไป คนอย่างเขา ฉันหวังว่าฉันจะสามารถ ทุบปีเขาให้ตายได้ในตอนนี้เลย ฉันกำลังบอกคุณว่า ทำไมคุณถึงโยนความผิด เห็นได้ชัดว่าลูกสาวของคุณต่างหากที่โกงก่อน แล้วตอนนี้คุณก็พยายามใส่ร้ายเฟิงเหยียนอีก ไม่เพียงแต่เขาจะเล่นพนันอย่างหนักข้างนอก แต่เขายังมาเจ้าชู้แถวนี้อีกด้วย แน่นอนว่าลูกสาวฉันต้องเลิกกับแก เข้าใจแล้ว แกคือคนที่เขา The film was translated คบชู้ด้วยข้างนอกนั่นเองอย่าตัวยั่ว narrated by M อย่าบิด Media. เบือนความจริงที่นี่ คุณคิดว่าจะมีใครเชื่อคุณหรือ ฉันกำลังบอกว่าฉันมีหลักฐาน นี่คือหลักฐานการนอกใจของเขา ตอนที่เขานอกใจเมื่อตอนนั้น และลูกสาวฉันรู้เข้า นี่คือสิ่งที่เขาให้ เพื่อขอให้ลูกสาวฉันยกโทษให้ และมอบให้ลูกสาวของฉัน เห็นไหม
บนนี้ มีชื่อแม่ของแกสลักอยู่ นี่คือของแม่ฉัน คุณไม่มีค่าพอที่จะถือมันไว้ คืนมันมาให้ฉัน มีคนกำลังมา มันคือการปล้น แกสร้างเรื่องพอหรือยัง เฟิงเหยียน แกคุกเข่าลงทันที แล้วขอโทษแม่ของฉัน คุณยังไม่ได้ถามคำถามแม้แต่ข้อเดียว แต่คุณกลับเรียกร้องให้ฉันคุกเข่าหรือ แม่ของคุณ ถือของแม่ฉัน ดูถูกฉัน ฉันจะทำให้เธอ ชดใช้ราคาอย่างแน่นอน แกพูดเองนะ แกหมายถึงสร้อยคอที่พังเส้นนี้เหรอ แกกล้าที่จะทำสิ่งนี้ สิ่งที่ควรจะถูกโยนทิ้งลงทำขยะไปนานแล้ว กล้าลงมือกับแม่ของฉันเหรอ ฉันต้องการให้แกคุกเข่าลงทันที และขอโทษแม่ของฉัน ไม่อย่างนั้น แกจะรับผลที่ตามมาไม่ไหว ถูกต้องเลย ไอ้ของสกปรกนี่ มันได้ทำให้แปดเปื้อน บริเวณคฤหาสน์แห่งนี้ ไอ้ของสกปรก แก ตลอดหลายปีที่ผ่านมานี้ คุณกินอาหารของฉันดื่มเครื่องดื่มของฉัน เพื่อค่ารักษาพยาบาลของพ่อเหยาลี่ลี่ ถึงกับยอมคุกเข่าต่อหน้าฉัน แต่เหยาลี่ลี่กลับหันหลังมาทรยศฉัน คบชู้กับเจิ้งรุ่ย ตอนนี้คุณต้องการให้ฉันคุกเข่าหรือ ฝันไปเถอะ แกไม่แม้แต่จะร่างคำโกหกของแกเลย ค่ารักษาพยาบาลของพ่อฉันเป็นแสนเลยนะ ด้วยนิสัยอย่างแก จะจ่ายไว้เหรอ ตอนนั้นเมื่อเท่าเหยาในครอบครัวเรา ป่วย ถ้าไม่ได้ความช่วยเหลืออย่างมีน้ำใจของเจิ้งลุย ครอบครัวเราตอนนี้ คงไม่รู้ว่าจะอยู่ในสภาพไหน ลี่ลี่ของเราปฏิบัติต่อแก ด้วยความจริงใจอย่างที่สุด ถ้าไม่ใช่เพราะแก ที่ไร้อย่างอายอย่างสิ้นเชิง เธอจะเลิกกับแกเหรอ ฉันคิดว่าแกมาที่นี่ เพื่อสร้างปัญหาโดยเฉพาะ ฉันเป็นพยานได้ ตอนนั้นฉันเห็นทุกอย่างด้วยตาตัวเอง โดยพื้นฐานแล้วแกไม่เคยปรากฏตัวเลย ถ้าไม่ใช่เพราะเจิ้งลุย วิ่งวุ่นทำทุกอย่าง พี่เขยของฉัน ตอนนี้อาจจะไม่สบายดีก็ได้ แกให้ทับนันดื่มมินแกมีอะไรไปเทียบกับคุณชายจันได้ แถมแกยังวิ่งขึ้นไปถึงยูนไฮบิล่าเพียงเพื่อเรียกร้องความสนใจฉันเข้าใจแล้ว แกแค่อยากใจโอกาสแนวลิงวันเกิด เพื่อพบปะกับคนใหญ่คนโตมากขึ้น พี่สาวคนโต พี่เข้าใจผิดหรือเปล่า ทำไมฉันถึงจำได้ว่าตอนนั้น เป็นเฟิงเหยียนที่จ่ายค่าผ่าตัดให้พี่เขย แถมเขายังบอกว่าจะขายบ้านด้วยไม่ใช่เหรอ น้องสาวคนที่สอง น้องกำลังพูดเรื่องไร้สาระอะไร เจิ้งลุยเขา เป็นคนที่มีความสามารถมาก เขาสามารถยืมหยุนไห่วิลล่ามาได้ด้วยซ้ำเฟิงเหยียนเงินเดือน แค่ 3,000 เป็นยาจกหน้าสมเพช เขาจะเทียบกับเจิ้งลุยได้อย่างไร เขาแค่รู้ว่าต้องใช้คำพูดที่สวยหรู วิลล่าหยุนไห่คืออะไร โรงแรมเทียนกงทั้งหมด ฉันสามารถเข้าออกได้อย่างอิสระ คนนี้โดนลาเตหัวมาหรือไงเขาดูถูกยูนไฮบิล่าและอ้างว่าเขาสามารถเข้าออกโรงแรมเทียนคงได้อย่างอิสระงั้นหรือโรงแรมเทียนคงคือสัญลักษณ์แห่งความสูงสุดของสถานะในลมเชิงของเราแกเป็นใครกันกล้าได้ยังไงถึงพูดแบบนั้นฟังเย็นยูนไฮบิล่าในใจของชาวหัวโคตรทุกคน เป็นที่เคารพนับถือยันโซนไอ้สารเลวแกมาพูดจาเลวไหลที่นี่ฉันว่าแต่กำลังหาที่ตาย แค่วิลล่าหยุนไห่ มีความน่านับถืออะไรให้พูดถึง ยูนไฮบิล่า สมิธประธานกลุ่มบริษัทหูต้า คือความลุ่มด้อยของลงเชิงของเรา แกกล้าดูถูกมันหรือแกคือความอับอายของลงเชิงและทุกคนควรจะกำจัดแกซะ เฟิงเหยียนหยุดพูดเดี๋ยวนี้ ที่นี่คืออาณาเขตของวิลล่าหยุนไห่ ถ้าคนของพวกเขาได้ยินเรื่องนี้ พวกเราจบเหแน่ แม้แต่คนจากโรงแรมเทียนกงมา พวกเขาทั้งหมดก็ต้องคุกเข่าต่อหน้าฉัน เฟิงเหยียน ฉันเข้าใจความรู้สึกของคุณในตอนนี้ แต่คุณควรดูว่าที่นี่คือที่ไหน คนจากโรงแรมเทียนกง พวกเราไม่สามารถหาเรื่องได้ แต่คุณกลับมาที่นี่ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า พูดจาไร้สาระ ฉันผิดหวังในตัวคุณมาก คนบางคนโดยพื้นฐานแล้วไม่รู้จักคุณค่าของตัวเอง แกเป็นแค่พนักงานคนหนึ่งเท่านั้น แกไม่มีค่าพอที่จะเอ่ยถึงยูนไฮบิล่าหรือชื่ออันยิ่งใหญ่ของโรงแรมเทียนกงแกมันยิงโซและไร้เหตุผลที่ดูหมิ่นโรงแรมเทียนกงอย่างจงแจ้งกลุ่มบริษัทผู้จ้างของฉันที่มี35สาขาขอประกาศว่านับจากนี้เป็นต้นไปฟังเหยียนและสนับห้ามเขา แสดงว่าเขาคือ คนที่หลงตัวเองและวัตถุนิยมที่พึ่งพาอำนาจของผู้อื่น ประธานกลุ่มบริษัทผูตา เฟิงเหยียนคุณบ้าไปแล้วเหรอ คุณกล้าดียังไงถึงชี้ไปที่ป้ายของวิลล่าหยุนไห่ รีบลงมาเดี๋ยวนี้ พวกคุณทุกคนยกย่องโรงแรมธรรมดาแห่งหนึ่งให้สูงส่งถึงขนาดนี้เพียงเพราะพวกคุณต้องการไต่เต้าสู่บันไดแห่งอำนาจและความมั่งคั่ง แต่ฉันจะบอกคุณว่าผู้ที่น่านับถืออย่างแท้จริง คือผู้ที่อุทิศตนเพื่อพัฒนาความเป็นอยู่ของผู้คนและผลิตสินค้าภายในประเทศอย่างจริงจังผู้ประกอบการและแรงงาน ส่วนคุณคนที่ประจบสพสิ่งของต่างชาติ เป็นคนต่างชาติเทียมในฐานะคนหัวกัวใช้เครื่องสำอางที่ถูกที่สุด แต่กลับอ้างว่าเป็นสินค้าหรูหราหลอกลวงเงินที่หามาอย่างยากลำบากของเพื่อนร่วมชาติขณะเดียวกันก็ดูหมิ่นศักดิ์ศรีของเพื่อนร่วมชาติคุณไม่คู่ควรที่จะอยู่ในหัวกัวเรื่องตลกในวันนี้ควรจะจบลงได้แล้ว ผู้จัดการอย่ามาถึงแล้ว ผู้จัดการอย่างผู้จัดการโรงแรมเทียนกง
ผู้จัดการหยางผมสมิธจากผู้ท้าครับเมื่อ7 ปีที่แล้วผมเคยเป็นหัวหน้าผู้ดูแลการแต่งหน้าในงานเลี้ยงแต่งงานของสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งเราเคยพบกันสั้นๆครั้งหนึ่งยามนั้นหรือ ปล่อยให้ไอเด็กนี่อวดดีไปก่อน ตอนนี้ผู้จัดการหยางมาถึงแล้ว ฉันอยากจะเห็นว่าไอเด็กนี่จะพบจุดจบของมันในไม่ช้าได้อย่างไร ความสัมพันธ์ของเจิ้งรุยกับผู้จัดการหยาง ดีมาก ถ้าตอนนี้แกคุกเข่าลงและขอร้องฉันจะให้เจิ้งรุยช่วยพูดแทนแก บางทีฉันอาจจะไว้ชีวิตแกได้ คนโง่เขลา ใครคือเจ้าภาพงานเลี้ยงนี้ ผมเป็นเจ้าภาพงานวันเกิดในวันนี้ ขอบคุณมาก ที่ท่านอนุญาตให้พวกเราจัดงานเลี้ยงวันเกิดที่นี่ ยิ่งไปกว่านั้น และที่ท่านสามารถมาร่วมงานด้วยตนเอง ผมต้องขออภัยอย่างยิ่งที่ไม่ได้ออกมาต้อนรับท่าน เป็นแกนี้เอง ใช่ ผู้จัดการหยาง คุณกำลังทำอะไรอยู่ บุกรุกโดยไม่ได้รับอนุญาตเข้ามาในอาณาเขตของคฤหาสน์ยุนไห่อยากตายหรือไง ไม่ พวกเราไม่ได้ยึดของมัน มันเป็นลูกเขยของเรา ที่จ่ายเงินให้พวกเราเพื่อจองสถานที่นี้เจิ้งลุยรีบไปอธิบายให้ผู้จัดการหยาง ฟังให้ชัดเจน ผู้จัดการหยางทั้งหมดนี้เป็นความเข้าใจผิดผมมีความสัมพันธ์ค่อนข้างดีกับผู้จัดการหลิวของวิลล่าเราเขาบอกว่าจะให้ผม1 วันดูนี่สิประวัติการแชทดูสิคุณจันแกที่ใส่ชื่อของคฤหาสน์ยุนไห่คือยกระดับสถานะของตัวเองข้าเห็นมามากแล้วผู้ขยันอย่างแกไม่คู่ควรแม้แต่จะเข้าไปในห้องน้ำที่ติ้งเขาด้วยซ้ำผู้จัดการหยางผมผิดไปแล้วผมสับสนไปชั่วขณะผมผิดไปแล้วอะไรนะ อะไรนะ ที่นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แกไม่ได้บอกเลยว่า แกมีพี่น้องร่วมสาบานที่ยุนไห่ที่แกสามารถใช้งานได้อย่างอิสระ ฉันรู้แล้ว ยุนไห่วิลล่าแห่งนี้ มันเป็นสถานที่แบบไหนกัน มันจะเป็นสถานที่ที่ใครก็ได้ ที่เป็นคนชั้นต่ำจะเข้ามาจัดงานเลี้ยงวันเกิดได้ยังไง พี่สาวคนโต ดูสิว่าพี่จัดการเรื่องนี้ยังไง หน้าตาของคนทั้งครอบครัว ถูกพี่ทำให้ขายหน้าอย่างสิ้นเชิง ท่านผู้จัดการหยางคุณชายเชิงยังเด็กและใจร้อนการทำผิดพลาดบางก็เป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เห็นแก่หน้าข้าโปรดปล่อยเข้าไปสักครั้งเถิดเจ้าคิดว่าตัวเองเป็นใครกันอย่าคิดว่าข้าไม่รู้ว่าตลอดหลายปีที่ผ่านมานี้เจ้าใช้ชื่อของเทียนคงเพื่อโปรโมทสินค้าของเจ้าอย่างหนักและทำลายชื่อเสียงของเทียนคงย้ำท่านผู้จัดการหยางข้ามีเรื่องจะรายงานฟังเหยียนผู้นี้เมื่อครู่นี้ต่อหน้าพวกเราทุกคนชี้ไปที่ป้ายของคฤหาสน์ยุนไห่และได้ท้อเสียงดังเขายังบอกอีกว่าโรงแรมเทียนคงไม่คู่ควรที่จะเป็นสถานที่ที่ได้รับเกียรติสูงสุดอันดับ1ของครอบครัวท่านผู้จัดการหยางเขายังพูดจาเลวไหลด้วยกล่าวว่าแม้แต่ท่านมาแถมก็ทำภูเขาต่อหน้าเขา เฟิงเหยียน อย่าพูดอะไรอีกนะ แค่ยืนอยู่ข้างหลังฉันมีความสัมพันธ์บางอย่างกับคน จากโรงแรมเทียนกง บางทีฉันอาจจะช่วยพูดแทนคุณได้ ฉันจะปล่อยให้ผู้หญิงคนหนึ่งลุกขึ้นมาปกป้องฉันได้อย่างไร ไม่ต้องกังวล ฉันจะไม่เป็นไร ดูสถานการณ์ตอนนี้สิ แล้วคุณยังจะมาทำตัวเป็นผู้ชายที่ถือดีอยู่ตรงนี้อีกเหรอ เขาเป็นคนของเทียนกง ถ้าเขากระทืบเท้า หัวกัวทั้งประเทศก็จะสั่นสะเทือน คุณไม่รู้เรื่องนี้เหรอ ผู้จัดการหยาง เป็นเฟิงเหยียนคนนี้ ที่พูดจาเหลวไหลในวันนี้ พวกเราพยายามเกลี้ยกล่อมเขาด้วยความหวังดี แต่เขากลับไม่ยอมฟังเท่านั้น เขายังแย่ลงไปอีก วันนี้เขาเป็นคนที่มีความผิดร้ายแรง ฟังเหยียนเป็นสิ่งที่ให้อภัยไม่ได้ท่านผู้จัดการหยางเราคงประจานให้ทุกเมืองทิ้งการกระทำอันชั่วร้ายของฟังเหยียนแต่ช่องทางทำมาหากินของเขาเพื่อเป็นยิ่งอย่างแก่ผู้อื่น ถูกต้องเลย คนหัวแข็งแบบนี้ ควรถูกจัดการด้วยวิธีนี้ทำให้เขาเป็นตัวอย่าง ผู้จัดการหยาง เฟิงเหยียน มันเป็นแค่ความผิดพลาดที่ไม่ได้ตั้งใจ เขาไม่ได้ทำไปโดยเจตนา เขาแค่ไม่รู้ว่าเทียนกงมีอำนาจมากแค่ไหน นั่นคือเหตุผลที่เขาพูดผิดไป ฉันขอร้องคุณ โปรดเมตตา และปล่อยเขาไปเถอะ ฉันสัญญา ครั้งหน้า เขาจะไม่กล้าทำอีกแน่นอน แกรับปากเห็นแกเอาอะไรมารับประกัน อีกอย่างในภูมิภาคหัวโคทั้งหมดใครบ้างที่ไม่รู้จักชื่อเสียงอันสูงส่งของโรงแรมเทียนคงแกบอกว่าฟังเหยียนโม่เขลาหรือแกกำลังจะบอกว่าโรงแรมเทียนคงยังไม่ดีพอที่จะเป็นที่รู้จักของทุกคนในหัวครัว ผู้จัดการหยางผมไม่ได้ตั้งใจอย่างนั้น ผมไม่ได้ตั้งใจอย่างนั้นจริง ผู้จัดการหยาง วันนี้คน2 คนนั้น ได้ยั่วยุโรงแรมเทียนกงซ้ำแล้วซ้ำเล่า ฉันคิดว่าพวกเขาควรจะถูกจัดการไปพร้อมๆกัน ๆเหยาลี่ลี่ เธอช่างไร้ยางอายจริง ๆ อย่างน้อยเฟิงเหยียน ก็เคยเป็นแฟนของเธอ มา3 ปี ตอนนี้เธอถึงกับอยากให้เขาตายขนาดนั้นเลยเหรอ เธอรู้ดีจริง ๆ ว่าจะซ้ำเติมคนที่กำลังลำบากได้อย่างไร ฉันเรียกสิ่งนี้ว่า การยึดมั่นในความชอบธรรมเหนือครอบครัว ไม่จำเป็นต้องโกรธคนอย่างเธอ วันนี้ไม่มีใครสามารถแต่ต้องฉันได้ นี่มันเวลาไหนแล้ว คุณยังคิดจะล้อเล่นอีกเหรอ ช่างมันเถอะ ผมควรโทรหาพ่อของผมอยู่ดี และโทรศัพท์ไป คุณกำลังทำอะไรเฟิงเหยียน ตอนนี้มีแค่พ่อของฉันเท่านั้นที่ช่วยพวกเราได้ คุณอยากตายจริง ๆ เหรอ ไม่ต้องกังวล เรายังมีชีวิตอยู่ได้อีก50 หรือ 60 ปี เราจะไม่ตายเร็วขนาดนี้หรอก ผมเชื่อว่าโรงแรมเทียนกงที่สามารถยืนหยัดอย่างสง่างามในหัวกัวมาหลายปี นอกเหนือจากรูปลักษณ์ที่หรูหราแล้ว ยังอาศัยปรัชญาการบริการที่สงบและยิ่งใหญ่ด้วย มันจะไม่เข้าร่วมในการรังแกผู้อ่อนแอด้วยกำลัง หรือใช้อำนาจในทางที่ผิดเพื่อกดขี่ผู้อื่นอย่างแน่นอน คุณไม่เห็นด้วยเหรอ ผู้จัดการหยาง เฟิงเหยียนหยุดพูดเดี๋ยวนี้ ไอ้สัตว์เลวใครให้ความกล้าแก่ให้พูดกับผู้จัดการอย่างแบบนั้นแกยับจะ
ให้ตาบอดหรือไง ผู้จัดการหยาง คุณกำลังทำอะไรอยู่ อุปะ จบแล้ว พวกเราจบสิ้นแล้วตอนนี้ ผู้จัดการหยางโกรธจัดแล้ว เขาจะไม่ไว้ชีวิตพวกเราด้วยซ้ำทั้งหมดเป็นเพราะไอ้ผู้ชายคนนี้เฟิงเหยียน ที่ทำให้พวกเราเดือดร้อน ผู้จัดการอย่างจริง ๆ แล้วผม ข้าคิดว่า สิ่งที่คุณเฟิงกล่าวมานี้มีเหตุผลจริงๆโรงแรมเทียนกงของเรา ที่ยืนหยัดอยู่ในวงกลมมานานหลายร้อยปีไม่ได้อาศัยความฟุ่มเฟือยหรืออำนาจและสถานะแต่กลับอาศัยการยืนหยัดเสมอเชียงข้างประชาชนทั่วไปยึดมั่นในความยุติธรรมและสนับสนุนผู้อ่อนแอและรับใช้ประโยชน์สาธารณะ นี่ ที่นี่เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ผู้จัดการหยาง เขาพูดถึงเรื่องอะไรกันแน่ เป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอนคุณฟังได้แสดงออกอย่างสมบูรณ์แบบซึ่งเป็นปฏิการดำเนินงานของโรงแรมเทียนกงของเราเขาเป็นผู้ที่ถูกลิขิตมาให้เป็นบุคคลของโรงแรมเทียนกงของเราอย่างแท้จริงถ้าเขาประกาศว่านับจากนี้เป็นต้นไปโรงแรมเทียนกงและบริษัทในเครือทั้งหมดจะเปิดให้คุณเฟิงเข้าใช้บริการโดยไม่มีเงื่อนไขตลอดชีวิต พระเจ้าช่วย เข้าได้ฟรีเหรอ นี่ไม่ได้หมายความว่า เฟิงเหยียน ตอนนี้สามารถทำได้ทุกที่ทุกเวลา เข้าถึง บุคคลที่มีชื่อเสียงและผู้ยิ่งใหญ่ได้เหรอ เขาโชคดีจริง ๆ ที่ฉันเรียกแกโง่ก็เพราะแกโง่จริง ๆ แกยังมองไม่เห็นชัดเจนอีกเหรอ ว่าเฟิงเหยียนมีคนหนุนหลังอยู่ พี่สาวคนโตของเราคนนี้ ฉลาดมาตลอดชีวิต แต่ใครจะคิดว่าในวัยชรา เธอยังคงเลือกเดิมพันผิดคน นี่น้องกำลังบอกว่าเฟิงเหยียนกับผู้จัดการอย่างคนนี้ มีอะไรอีก เจิ้งลุยเป็นทายาทเศรษฐีรุ่นที่2 สมิธถึงกับเป็นผู้ยิ่งใหญ่ แต่พวกเขากลับไม่สามารถแม้แต่จะเข้าไปในโรงแรมเทียนกงได้ แต่เฟิงเหยียนสามารถเข้าได้ฟรี นี่ไม่เป็นการพิสูจน์ประเด็นนี้เหรอ น้องสาวคนที่2ยังคงฉลาดที่สุด ฟังเย็นผู้นี้มีเบื้องหลังอะไรกันแน่ทำไมยังเชิญหาวถึงพูดปกป้องข้าไปทั่วเขามีเบื้องหลังแบบไหนกันเขาเป็นแค่คนไร้ค่าตัวเล็กๆเขาไม่มีแม้แต่บ้านเป็นของตัวเองฉันได้สืบมาแล้วเขากับโรงแรมเทียนกงไม่มีความสัมพันธ์ใดๆกันเลยพวกเขาไม่รู้หรือเป็นพระเจ้าไม่รู้ฟังเย็นกับผู้จัดการหยางมีความสัมพันธ์กันอย่างไรกันแน่ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันผู้จัดการหยาง ฉันไม่รู้จริง ๆ ทำไมผู้จัดการหยางถึงปกป้องเฟิงเหยียนมากขนาดนี้ เป็นไปได้ไหมว่า เขาบังเอิญประสบความสำเร็จ และบังเอิญได้รับความโปรดปรานจากผู้จัดการหยาง เรซาระผู้จัดการหยางเป็นใครเขาจะสามารถเพียงเท่าคำพูดไม่กี่คำจากฟังเย็นแล้วมอบให้สิทธิ์ในการเข้าออกเทียนกงได้ยังไงเป็นไปได้ไหมว่าทั้งสองคนกำลังแสดงละครแกกำลังบอกว่าฟังเย็นเป็นสินบนผู้จัดการหยางเพื่อร่วมมือกันแสดงละครที่จะจัดขึ้นมาให้พวกเราดูหรือตามแหล่งข่าวที่ไม่เป็นทางการเทียนกงเพิ่งมีการปรับโครงสร้างภายในครั้งใหญ่เมื่อเร็วๆนี้หลายคนคาดเดาว่าเทียนกงทำสมบัติสำคัญหายไปยังเชิญเฮาในฐานะผู้รับผิดชอบโรงแรมต้องรับผิดชอบอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้บางทีฟังเย็นอาจจะบังเอิญรู้ข้อมูลบางอย่างและกำลังใช้เรื่องนี้เพื่อแบล็กเมย์ยันเชิญเฮา ต้องเป็นแบบนี้แน่ ฉันว่าแล้ว ไม่อย่างนั้นเขาจะรวยขึ้นมาทันทีได้อย่างไรก่อนหน้านี้ ที่จะซื้อเสี่ยวเซิงลงมากมายขนาดนั้น ต้องเป็นหยางเซิงหาวที่คอยสนับสนุนเขาอยู่เบื้องหลัง ฉันสงสัยว่าทำไมเขาถึงได้วัดไว้ในตอนนั้นนี่คือต้นเหตุไปเปิดโปงเขาซะเจ้าบ้าไปแล้วเรื่องนี้เป็นความลับหากเจ้าเปิดเผยต่อสาธารณะตอนนี้นั้นจะไม่เป็นการตบหน้าเทียนของหรือถึงอย่างนั้นฉันก็ไม่สามารถทนดูเขาเสียแซงต่อไปได้ไม่ต้องกังวลเขาไม่รู้อย่างแน่นอนความลับของสมบัติหากไม่มีหลักฐานหรือข้อพิสูจน์เจ้าจะใช้อะไรกล่าวหาเขา แต่เราก็ไม่สามารถแค่ยืนดู เขาแสดงท่าทีอยู่ที่นี่ได้ เรื่องของวันนี้ถ้ามันถูกเปิดเผยออกไป พวกเราจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน สิ่งสำคัญเร่งด่วนที่สุดคือการดึงข้อมูลออกมาจากปากของเขาเมื่อเรายืนยันได้ว่าเขาเสียแซงในเวลานั้นเราไม่จำเป็นต้องลงมือเทียนคงเองจะทำให้เขาตายโดยไม่มีที่ฟังถูกต้องแล้วความแค้นในวันนี้ฉันจะทำให้เขาชดใช้คืน10 เท่า เอาล่ะ นั้นก็ปล่อยให้เขา ได้ใส่ไปอีกสัก 2-3 วัน คุณไม่ได้คิดอยู่ตลอดเวลาหรือว่าจะไปที่โรงแรมเทียนกงทำไมเมื่อกี้ตอนที่ผู้จัดการอย่างเชิญพวกเราไปคุณกลับตัดสินใจว่าจะไม่ทำอย่างกระทันหันเหรอ ผมไม่มีหน้าที่จะไป เกิดอะไรขึ้นทำไมคุณถึงพูดอะไรแบบนี้ออกมาโดยไม่มีปีมีขลุ่ย จริง ๆ แล้วคุณไม่ได้พูดผิด เมื่อก่อน ผมกระตือรือร้นที่จะไปโรงแรมเทียนกงมาก ไม่ใช่เพราะผมชอบมันจริง ๆ แต่เพราะผมรู้สึกว่าเมื่อผมเข้าไปได้ สถานะและตำแหน่งของผมก็จะแตกต่างออกไป ผมถือว่าสิ่งนี้เป็นรูปแบบหนึ่งของทุนสำหรับการโอ้อวดเท่านั้นเอง ตัวฉันที่เป็นแบบนี้เมื่อเทียบกับคนที่รังแกคนอื่นโดยใช้อำนาจของพวกเขาสมิธมันต่างกันตรงไหน แน่นอนว่ามันแตกต่างกันอย่างน้อยคุณก็แค่ชอบโอ้อวดเล็กน้อยคุณไม่ได้รังแกคนอื่นเพราะเรื่องนั้นคุณน่ารักและใจดีกว่าเขามาก ไม่เลยสักนิด แต่เฟิงเหยียนฉันต้องขอโทษคุณจริง ๆ ก่อนหน้านี้ฉันคิดตื้นๆไปหน่อยฉันถึงกับคิดว่าสิ่งที่คุณพูดมันผิดแต่ตอนที่คุณพูดด้วยความโกรธว่าสินค้าในประเทศคือ
สิ่งที่เราควรให้ความเคารพมากที่สุด ฉันรู้สึกว่า ตัวตนของคุณทั้งหมดเปล่งประกาย สิ่งที่คุณพูดทำให้ฉันเขินอาย ฉันพูดจริงนะ เมื่อกี้คุณหล่อมาก ออร่าของคุณปลดปล่อยออกมาเต็มที่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งความหล่อ หล่อเป็นพิเศษเลย ตอนนี้คนที่หล่อเหลาขนาดนี้เป็นของคุณแล้ว คุณกำลังพูดเรื่องไร้สาระอะไรอยู่ คุณไม่ต้องการเหรอ ฉัน คุณนี่น่ารำคาญจริง ส่งหลาน มาเป็นแฟนฉันเถอะ ในอนาคตเงินของฉัน จะถูกใช้ไปกับคุณทั้งหมด ๆสำหรับเรื่องนี้ ฉันยังต้องคิดให้มากกว่านี้อีกหน่อย ถ้าคุณอยากจะอยู่กับฉัน มันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอก แค่มีเงินอย่างเดียวไม่พอ มันยากขนาดนั้นเลยเหรอ นั่นไม่ใช่ สมิธประธานบริษัทภูตาหรอกหรือ คนที่นั่งข้างเขาน่าจะเป็นเจิ้งเยเว่ ไปดูกันเถอะ ฟังเหยียนแกรู้ไหมว่าที่นี่คือที่ไหน เป็นที่ที่แกมีคุณสมบัติพอที่จะเข้ามาได้หรือออกไปเดี๋ยวนี้เลยฉันทนแกมานานแล้ว พวกเราจ่ายเงินแล้วทำไมพวกเราจะมาไม่ได้แกคิดว่าแค่มาที่นี่แกก็จะสามารถติดต่อกับบุคคลผู้ทรงอิทธิพลได้ทุกประเภทนั้นหรือฉันจะบอกแกให้ผู้บ้านนอกอย่างแกคือควรแค่การนั่งยองๆอยู่หน้าประตูห้องน้ำเท่านั้นแหละแกฟังเหยียนอย่าคิดว่าเพียงเพราะแกมีผู้จัดการอย่างเป็นแบ็กอัพแกจะสามารถทำตัวบาร์ฮัมในลุงฉันได้ฉันจะบอกแกให้คุณฉันทำก็ยังคงเป็นคุณฉันทำการฝันที่จะก่อติดผู้มีอำนาจจะไม่นำมาซึ่งผลลัพธ์ที่ดี ก็ติดผู้มีอำนาจเหรอ เดี๋ยวก่อนเพื่อน นายคิดว่าตัวเองเป็นมังกรเหรอ นายก็เป็นแค่หมาขี้เรือนที่คอยชงชาและรินน้ำ ไอ้สารเลวหยุดแกไม่รู้เลยว่าที่นี่คือที่ไหนทำไมถึงมาสร้างเรื่องวุ่นวายที่นี่ฉันจะบอกแกนะถ้าไม่ใช่พ่อเห็นแกพ่อของแกฉันจะพาแกเข้ามาทำไมถ้าแกทำให้ธุรกิจของฉันเสียหายฉันจะจัดการกับแกอย่างนะมันเรียกฉันว่ามามันได้รับอนุญาตให้มาที่นี่ได้หรือมันมาที่นี่เพื่อก่อกวนที่นี่ไม่ใช่ที่ของแกถ้าแกรู้ว่าอะไรดีที่สุดสำหรับตัวเองก็เอาไปเดี๋ยวนี้ไม่อย่างนั้นถึงแม้ว่าแกจะมียามเชิญหาเป็นแบกฉันก็จะไม่ให้ความเคารพแก ใครบอกว่าอย่างเฉิงหาวเป็นแบ็คของฉัน ถ้าไม่ใช่คุณแล้วจะเป็นใคร เพื่อน นั้นแกก็กำลังบอกว่าแกไม่รู้จักยังเชิงหาวหรือ ฉันเคยพูดแบบนั้นเมื่อไหร่ แกกล้าหลอกฉันหรือในเมื่อแกไม่ยอมรับทางออกง่ายๆแต่กลับยิ้มกรานที่จะสร้างปัญหานั้นก็อย่าโทษฉันที่ใจร้ายก็ท้ายตัวขอควรนี่โยนมันออกไป ฉันอยากจะเห็นว่าใครกล้า กฎถูกเขียนไว้อย่างชัดเจน ถ้าคุณจ่ายเงินคุณก็เข้ามาได้ การทำแบบนี้ในตอนนี้ พวกคุณกำลังทำลายกฎของตัวเอง พวกคุณกำลังทำลายชื่อเสียงของตัวเองหรือเปล่า ไอเด็กนึกขอแกไม่มีสิทธิ์พูดที่นี่ฉันจะโยนแกออกไปพร้อมกับมันด้วยก็รปภหยุด The film was translated and narrated by M Media. นี่มันเรื่องวุ่นวายอะไรกันบอสฮันมีคนไม่กี่คนไอ้โง่ไร้ความสามารถมากกว่าคนที่นี่ผมจะรีบให้คนโยนพวกเขาออกไปพวกคุณต่างหากที่ไม่มีเหตุผลก่อนอย่างชัดเจนแต่อย่ามากล่าวหาพวกเราอย่างทิดการมีนั้นทำให้คุณดีกว่าคนอื่นหรือกฎหมายไม่มีเหลือแล้วหรือแกมาที่นี่เพื่อพูดถึงกฎหมายกับฉันหรือ ทำไมเราถึงพูดถึงกฎหมายที่นี่ไม่ได้ พวกคุณจะไร้กฎหมายขนาดนี้ได้จริงๆหรือ I know แกแทบจะกำเริบสับสนแล้วนะแกไม่รู้หรือว่านี่คือใครแกกล้าพูดด้วยน้ำเสียงแบบนี้ได้ยังไงเท่าแกมันก็แค่อินโซและอวดดีและเป็นวัยรุ่นหัวร้อนที่เกลียดคนด้วยมันแค่ชาที่ฉันยังแฟนสาวของมันไปและตามฉันมาที่นี่เพื่อสร้างปัญหาเจ้ากล้าได้ยังไงถึงนำปัญหามาที่นี่ถูกต้องแล้วแข่งขันจริงๆเจ้าหนุ่มในเมื่อเจ้ามาถึงที่นี่แล้วทำไมไม่ขึ้นมากับพวกเราและเล่นสัก2-3 รอบละ ค่าใช้จ่ายในการพนัน หากคุณแพ้คุณจะได้รับเงินคืน100 เท่า หากคุณชนะคุณจะได้รับเงินคืน2 เท่า ไม่ว่าคุณจะแพ้หรือชนะฉันรับประกันได้กำไร คุณต้องเล่น ได้ครับบอส ฟังเหยียนคุณต้องว่าเล่นแน่ๆใช่ไหมเวลาที่คนพวกนี้เล่นไทยชิปของพวกเขาเป็น10 ล้านพวกเราไม่มีปัญญาเล่นแบบนั้นหรอก เฟิงเหยียน คุณคิดเรื่องนี้ดีแล้วจริง ๆ หรือ นั่นเป็นเรื่องจริง ส่วนเรื่องครอบครัวของฉัน ภรรยาของฉันเป็นคนตัดสินใจมาโดยตลอด คุณผู้หญิง คุณคิดว่าอย่างไร คุณกำลังพูดเรื่องไร้สาระอะไร ใครคือภรรยาของคุณ ฟังเหยียนอย่าซีแซงเมื่อกี้แกไม่ได้ยินประโยคนักหรือไงตอนนี้กูเล่าหรือฉันบอกแกเลยว่ามันใส่เกินไปแล้วเจ้าหนุ่มถ้าเจ้าไม่กล้าเสี่ยงก็ไปเล่นอะไรที่พวกเจ้าหนุ่มสาวควรจะเล่นเถอะ
คุณผู้หญิง ดูเหมือนว่าเราไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องเดิมพัน ก็ได้งั้นมาพนันกัน ไม่ต้องกังวล ถ้าคุณแพ้ฉันจะจ่ายให้คุณเอง เดิมพันเพื่อส่งหลาน คุณจะเสียเท่าไหร่ เงินคือ100 เท่า ฉันหวังว่าจะเสีย200 พันล้าน เด็กสาวคนนี้มีความกล้าหาญที่น่าชื่นชมแต่ทำไมฉันมองดูเจ้าแล้วรู้สึกว่าเจ้าดูคุณหน้าคุณตาไปหน่อย มองอะไรอยู่ อย่าพยายามจีบ ฉันกำลังจีบอยู่เจ้าไม่ดูอายุของฉันบ้างเลยฉันเป็นพ่อของเจ้าได้เลยนะฉันจะสนใจเด็กสาวคนข้างๆเจ้าได้อย่างไรสาวนำรับตัวฉันมีมากมายเหลือเฟือการตัดสินใจของสุภาพบุรุษด้วยมาตรฐานที่ทำต้อยของเจ้าเขาแก่ครับคนอย่างมันจิตใจของมันเต็มไปด้วยความคิดสกปรกพวกเราไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกับมัน ก็ได้ นายไม่อยากเดิมพันหรือ พวกเรา2 คนไม่พอ เพิ่ม2 คนนี้เข้าไปด้วย ผมไม่มีข้อโต้แย้งการได้เล่นสักรอบกับบอสฮันเป็นเกียรติของผมฟังเย็นแกมีทางไปสวรรค์แต่กลับปฏิเสธที่จะไปแต่แกกลับยิ้มกรานที่จะพุ่งชนประตูแห่งนรกครั้งนี้ฉันจะต้องทำให้แกสูญเสียทุกสิ่งที่แกมีเท่าแกครับผมยินดีเป็นพิเศษที่จะเล่นกับคุณเดี๋ยวได้ก็ตามเราต้องเพิ่มเงินเดิมพันอีกหน่อยวิธีนี้ถึงจะคู่ควรกับสถานะของคุณผมขอเสนอรอบละ20 ล้านไม่มีปัญหา20 ล้านตอนนี้กูแล้วหรือยังไม่สายเกินไปที่จะเสียใจไม่ยำนั้นเมื่อถึงเวลามันจะไม่ใช่แค่การเสียหน้าอย่างเดียวน ายมีเวลามาห่วงคนอื่นด้วยหรือ นายควรห่วงกระเป๋าเงินของตัวเอง และดูว่านายมีเงินทุนมากขนาดนั้นไหม แค่20 ล้านมันไม่พอให้ฉันเคี่ยวด้วยซ้ ถ้าเริ่มต้นที่200 พันล้านก็ดี แต่นั่นคงทำให้เขาตกใจจนตาย ช่างเถอะน้อยก็คือน้อย คุณอยากจะเล่นจริง ๆ หรือ คุณคือเทพีแห่งโชคของฉัน แต่ฉันไม่เคยเล่นมาก่อนเลย ฉันจะต้องแพ้แน่ ไม่ต้องกังวล ฉันก็อยู่ที่นี่ด้วย ยิ่งคุณเสียมากเท่าไหร่ ระบบก็จะคืนเงินให้ฉันมากขึ้นเท่านั้น ฉันรับประกันว่าจะได้กำไรโดยไม่ขาดทุน ำสหายสิ่งที่เรากำลังเล่นกันอยู่คือมันจริงเจ้าจะไม่เล่นเองหรือ The film was translated and สำหรับฉาก narrated เล็ก by ๆ แบบนี้ M Media. ฉันไม่จำเป็นต้องลงเล่นเอง ยิงโซแย่ที่สุดบอสฮันเป็นที่รู้จักในฐานะเทพเจ้าแห่งการพนันแห่งรุ่งเรืองการโอ้อวดยนหน้าไม่อายต่อหน้าเขานั่นเท่ากับเป็นการหาเรื่องตายรีบเอาเงินมาให้พวกเราทำไมพวกเราจะไม่ยินดีที่จะทำล่ะแจ็คไพ่ไพ่ดี ไพ่แย่มันดีตรงไหน30 ล้านพร้อมเป็น40 ล้าน50 ล้านหยวน ในเมื่อบอสทุกคนได้ลงมือแล้ว งั้นฉันก็จะ 1,000 ล้าน เจ้ารู้จักวิธีเล่นด้วยหรือเปล่าไพ่แย่ๆแบบนี้จะมีมูลค่าถึง1,000 ล้านได้อย่างไรเด็กดีฉันไม่ได้มองเจ้าผิดไปไอ้หนูคนนี้เขาได้ไพ่ดีจริงๆและมีความมั่นใจหรือเขาได้ไพ่แย่และกำลังแกล้งทำเจ้าหนุ่มนี่คือ1,000 ล้านมันไม่ใช่สิ่งที่เจ้าจะพูดออกมาลอย ๆ เฟิงเหยียน คุณบ้าไปแล้วหรือไง นั่นมัน1,000 ล้านนะ ๆฟังยินเจ้าไม่ได้ล้อเล่นใช่ไหมฉันรู้ว่าเจ้ารวยจากการถูกลอตเตอรี่แต่1,000 ล้านมันไม่ใช่สิ่งที่เจ้าจะพูดถึงอย่างไม่ใส่ใจไม่แตกใจเลยที่ฟังเยียนถึงได้เยอะยิ่งขนาดนี้ที่แท้ก็ถูกลอตเตอรี่นี่เอง บอสฮันกล้าเดิมพันไหม ในมือของฟังเยียนเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะมีไพ่ใหญ่กว่าของฉันทำไมไม่ลองเสี่ยงดูแต่ถ้าเขาไม่ละ1,000 ล้านแม้ว่ามันจะไม่ทำให้รักฐานของฉันสั่นคลอนแต่เพื่อไพ่แค่รอบเดียวมันไม่คุ้มค่าฟังเยียนคนนี้มันแค่มาแสดงละครเดือนที่แล้วมันยังเป็นไอ้ขี้แพ้ที่ไม่มีเงินแม้แต่จะจ่ายค่าเช่ามันแค่โชคดีเหมือนมาตาบอดจับแมลงวันได้มันถูกลอตเตอรี่มันมาที่นี่เพื่ออวดแต่ฉันรับประกันได้เลยว่ามันไม่สามารถหาเงิน1,000 ล้านมาได้แน่นอนถูกลอตเตอรี่หรือโง่เน่าจำนวนเงินสูงสุดที่มีอยู่ในตลาดสำหรับการถูกลอตเตอรี่มีแค่50 ล้านเท่านั้นและตัวเข้าที่นี่คือ80 ล้านต่อคนค
คนที่รวยจากการถูกลอตเตอรี่จะฟุ่มเฟือยขนาดนี้ได้อย่างไรเขายังซื้อตัวถึง3 ใบในคราวเดียวฟังเย็นคนนี้ไม่ใช่คนธรรมดาอย่างแน่นอนรอบนี้ฉันเดิมพันไม่ได้ บอสฮัน 1,000 ล้านใช่ไหม เร็วเข้าเพิ่มเงินเดิมพันตำแหน่งบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในโลกกำลังโบกมือเรียกฉันอยู่ ฉันมอง เยี่ยมมาก เราชนะแล้ว ฟังเย็นคุณคือเทพเจ้าของผมคุณสุดยอดมาก1,000 ล้านฟังเย็นแท้จริงแล้วในแค่รอบเดียวชนะทับขึ้นมาได้ บอสฮันคนนี้ไม่มีความกล้าเลยจริงๆถ้าเขาสามารถตามมาได้ฉันคงมีมูลค่าสุทธิ1 ล้านล้านไม่เหมือนตอนนี้แค่ 36,000 ล้านเท่านั้นน่ารำคาญจริงๆคืนเงิน 36,000 ล้านอยู่ ขอแสดงความยินดีโฮดที่ทำสำเร็จตาม เป้าหมาย 30,000 ล้าน เลื่อนขั้นสำเร็จ ได้รับรางวัลระบบแบบสุ่ม บริษัทชาวแองเจิลอินเวสเมนต์ทุน 68%เกาะสินซิน1 เกาะ หุ้นของบริษัทชาวชื่อนั้นฟังดูคุ้นๆฉันเหมือนเคยได้ยินที่ไหนสักแห่ง แกโกงแกไม่ได้มีพยาย ฉันสงสัยว่าเมื่อกี้เป็นใครกันนะ ที่ตามแค่3 มือแล้วก็ยอมแพ้ไป ตอนนี้คุณรู้แล้วว่าจะมายืนอยู่ตรงนี้ แล้ววิจารณ์ทีหลัง ฉันเป็นคนที่มีคุณธรรมฉันไม่เหมือนมันชั่วร้ายและเจ้าเล่ห์ หน้าขำสิ้นดี ตั้งแต่เมื่อไหร่กันที่การพนัน กลายเป็นการเดิมพันด้วยความจริงใจและความเมตตา ถ้าคุณเมตตาขนาดนั้น แล้วคุณมาเล่นการพนันทำไม คุณควรจะไปที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าโดยตรง แล้วบริจาคเงินไปเลยดีกว่า ประธานส้มของเราพูดถูกเวลาเล่นพนันบนโต๊ะคุณต้องยอมรับความสูญเสียกันเต็มใจคุณจะแพ้แล้วหันไปโทษคนอื่นไม่ได้นั่นเป็นสิ่งที่น่าละอายที่สุดพวกคุณอุปาจบแล้วบอสแฮนโกรธแล้วเขาคงไม่ฆ่าพวกเราเพื่อปิดปากจริงๆใช่ไหม อย่าไร้สาระหน้าเหลาหลีคุณดูหนังมากเกินไปแล้ว เจ้าดูอะไรสำหรับคนระดับบอสฮันการเสียเงินเป็น The เรื่องเล็ก film น้อย was สิ่งที่สำคัญ translated ที่สุดคือ and ชื่อเสียง narrated by ด้วย Ed ท่าที่แย่มาก Media. ที่เจ้าเล่นไปและจะนำเงินมากมายจากเขาจะปล่อยพวกเราไปง่ายๆได้หรือ ฉันอยู่ที่นี่ พวกคุณทุกคนอย่าแม้แต่จะคิดแต่ต้อง เส้นผมแม้แต่เส้นเดียวบนหัวของเฟิงเหยียนในวันนี้ เด็กสาวแค่เจ้าคนเดียวเหรอ ถูกต้อง ถ้าพวกคุณกล้าแต่ต้องเขา พ่อของฉันไม่มีทาง ไว้ชีวิตพวกคุณแน่ เจ้าเป็นใคร ฉันชื่อซ่งหลาน พ่อของฉัน คือซ่งหงเว่ยแห่งกลุ่มบริษัทติ่งเว่ย ตรงทิ้งไว้นั่นคืออสังหาริมทรัพย์องค์กรชั้นนำในลงเฉินเป็นรองแค่เทียนคงเท่านั้นและเท่าแก่ฮันโอ้พระเจ้า ไม่แปลกใจเลยที่ฉันสงสัยว่าทำไมติงหงถึงถูกไล่ออกที่แท้ตระกูลซ่งก็ลงมือ ข้าไม่คิดเลยว่าเด็กสาวคนนี้จะเป็นลูกสาวของเท่าแก่ซ่งแม้ว่าความแข็งแกร่งของตระกูลซ่งจะได้กว่าของข้าแต่เพื่อนนั้นเพียง1,000 ล้านนี้การสร้างศัตรูกับตระกูลซ่งมันไม่คุ้มค่าเลยเอาล่ะเจ้ามันเถอะ ขอบคุณครับบอสหัน ครั้งหน้าผมจะพาพ่อมาอย่างแน่นอน เพื่อมาเยี่ยมเยียนและแสดงความขอบคุณด้วยตัวเอง ไม่จำเป็นเจ้าหนุ่มเจ้าช่างกล้าหาญมากจริงๆถ้ามีโอกาสมาเล่นด้วยกันอีกนะ แน่นอน ไว้ครั้งหน้าฉันจะเล่นกับคุณอีก บอสฮันอย่าไปฟังเรื่องไร้สาระของเขาเลย เขาแค่ชอบพูดเล่น พวกเราจะไม่รบกวนเวลาของคุณอีกแล้ว ลาก่อน เท่าแก่หานครับมันดูทุกคนแบบนี้แล้วนายก็ปล่อยเขาไปอย่างนั้นหรอถ้าคนอื่นดูเขาชื่อเสียงของนายจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนหน้าของนายท่านกำลังสัมสอนข้าอยู่หรือผมไม่กล้าหรอกครับเขาพูดจาลื่นไหลท่านเป็นคนที่มีความใจกว้างอย่างยิ่งโปรดอย่าลดตัวลงไปเท่าเขาเลยเจงรุยรีบคุกเข่าลงซะขอโทษเท่าแก่ฮันซะเท่าแก่ฮันผมผิดไปแล้วผมขอโทษโปรดยกโทษให้ผมด้วยผมผิดไปแล้วการขอโทษของเจ้าต่อข้ามีแค่การคงคำนับครั้งเดียวนี้เท่านั้นหรือถ้าอย่างนั้นผมคนหนุ่มสาวสมัยนี้เล่นพนันด้วยเงินเดิมพันมหาศาลเพียงแค่ชั่วพริบตาเขาไปหลายแสนล้านแล้วเท่าแก่ฮันท่านไม่ได้ตั้งใจจะให้ผมชดใช้เงิน1,000 ล้านนี้ใช่ไหมครับนั่น1,000 ล้านนี้เดิมทีแล้วมันไม่ควรเป็นสิ่งที่เจ้าเสียไปหรือไม่นะครับเท่าแก่ฮันผมไม่มีเงินมากขนาดนั้นเท่าแก่ฮันท่านพูดถูกทุกอย่างคนหนุ่มสาวนั้นโม้เขลาถูกยั่วยุได้ง่ายป้อมบุญหันพาเล่นชั่วขนาดนี้นำไปสู่การพนันที่มีเดิมพันสูงเช่นนี้
โชคดีที่ท่านยับยั้งไว้ได้ทันเวลามิฉะนั้นผลที่ตามมาคงจะคาดไม่ถึงไม่น่าสมิธนายพูดอะไรนะถ้าไม่อยากตายก็หุบปากซะเจ้าทำได้ดีเจ้ามีวิจารณญาณที่ดีนี่ก็ดีแล้ววันนี้ข้าขอหนึ่งเช่นกันเท่าแก่แฮนโปเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนายกำลังพูดถึงอะไรผมจะมีเงินมากขนาดนั้นได้ยังไงนั่นมัน1,000 ล้านเลยนะเมื่อเทียบกับตระกูลจันทั้งหมดของเจ้าเงินที่1,000 ล้านไม่มีความหมายเลยหากเจ้าไปล่วงเกินฮานาวีตระกูลเจนของเจ้าก็ลืมเรื่องการอยู่รอดในลมฉันไปได้เลยเป็นฟองเย็นที่ทำให้ฮานาวีเสียเงินมันเกี่ยวอะไรกับผมด้วยถ้าเจ้าไม่ก่อเรื่องในวันนี้ฟองเย็นจะได้พบกับฮานาวีหรือเรื่องในวันนี้เขาไม่ต้องการยอมรับอย่างชัดเจนเขาปฏิเสธใครจะยอมรับกันเจ้าเป็นคนยอมรับเองเมื่อทำให้ฮานาวีพอใจแล้วนั่น1,000 ล้านนี้สามารถหาคืนมาได้ทุกเมื่อทำไมผมถึงโชคร้ายขนาดนี้ใครบอกให้เจ้าโชคร้ายกันล่ะหากไม่มีคุณหนูส่งหนูหลานเจ้าฟังเย็นแกคอยดูฉันไว้เลยเพราะมาประโยชน์ที่ฉันได้รับในวันนี้ฉันจะให้นายชดใช้คืนเป็น100 เท่าพระเจ้าช่วยในที่สุดพวกเราก็หนีออกมาได้ข้าเกือบจะเอาชีวิตไม่รอดแล้ว มันไม่ได้เกินจริงขนาดนั้น ถ้าไม่ใช่เพราะท่านประธานทรงเปิดไพ่โต้ตำของเธอพวกเราคงได้ไปพบยมบาลกันหมดแล้ว หานาวีคงไม่สามารถทำอะไรพวกเราได้ คุณยังกล้าพูดอีกเหรอถ้าไม่ใช่เพราะเมื่อกี้ฉันกำลังห้ามคุณอยู่ข้างบนนั้นคุณคงจะยังคงวางแผนที่จะเล่นพนันกับพวกเขาต่อไปใช่ไหมฉัน ครั้งหน้าพวกเราจะไม่มีโชคดีแบบนี้นั่นเป็นเพราะหานาวีไม่ได้ตามมา ถ้าเขาตามฉันมา ฉันคงจะ เฟิงเหยียนคุณรู้ไหมว่ามากแค่ไหนที่ฉันเป็นห่วงคุณเมื่อกี้ฉันไม่ต้องการให้คุณร่ำรวยและสูงส่งอย่างยิ่งยวดฉันแค่อยากให้คุณปลอดภัยและสบายดี The คุณไม่ film รู้หรอก was ว่าฉันกลัวแค่ไหน translated and กลัวแค่ไหนที่ฉันไม่สามารถปกป้องคุณได้ narrated by เมื่อกี้ ใหญ่โง่ไม่ต้องกังวล ฉันรู้ขีดจำกัดของตัวเอง ตราบใดที่โรงแรมเทียนกงยังคงอยู่ หานาวีก็ไม่กล้าแต่ต้องเธอ คุณยังพูดแบบนั้นอีกครั้งที่แล้วที่ผู้จัดการหยางช่วยคุณมันเป็นเรื่องบังเอิญล้วนๆคุณคิดจริงๆหรือว่ามันเป็นความสามารถของคุณเอง ฉันควรบอกซ่งหลานไหม ว่าฉันเป็นเจ้าของเทียนกง ช่างเถอะ จะทำอย่างไรถ้าเธอถามฉัน ว่าฉันได้มันมาได้อย่างไร ฉันคงอธิบายไม่ได้ ปล่อยให้เธอเข้าใจผิดต่อไปก่อน เฟิงเหยียนฉันรู้เมื่อกี้คุณทำไปเพื่อไม่ให้ฉันต้องถูกรังแกโดยการเล่นพนันกับเจิ้งรุ่ยและคนอื่นๆขอบคุณนะไม่มีอะไร เฟิงเหยียนคืนนี้ฉันไม่อยากกลับบ้านทำไมคุณถึงตื่นเช้าจัง เมื่อคืนฉันไม่ขยันพอหรือ น่ารำคาญคุณกำลังพูดเรื่องไร้สาระอะไรให้ฉันบอกคุณนะเมื่อเช้านี้ฉันแทบจะยืนไม่ไหวคุณมันแย่ที่สุดเมื่อคืนฉันอ้อนวอนคุณขนาดนั้นแต่คุณก็ยังไม่ยอมปล่อยฉันไป ตอนนี้คุณรู้แล้วว่าฉันทรงพลังแค่ไหน ฉันรู้คุณน่าแข็งแกร่งที่สุดเฟิงเหยียนสัปดาห์หน้าเป็นวันเกิดครบรอบ60 ปีของพ่อฉันคุณต้องมากับฉันอยากจะแนะนำคุณให้แม่และพ่อของฉันรู้จักเจอกับพ่อแม่เร็วขนาดนี้เลยหรือ คุณรีบแต่งงานกับผมขนาดนั้นเลยหรือ ใครอยากจะแต่งงานกับคุณกัน เป็นงานวันเกิดครบรอบ60 ปี เราต้องจัดให้สมเกียรติ ผมได้จัดเตรียมไว้ที่โรงแรมเทียนกงแล้ว คุณคิดว่าไง คุณล้อฉันเล่นหรือเปล่างานเลี้ยงวันเกิดของพ่อฉันพวกเราจะมีคุณสมบัติจัดที่เทียนกงได้อย่างไรว่าที่พ่อตาของผมต้องจัดที่เทียนกงเท่านั้น คุณลืมไปแล้วหรือ ผมมีความสัมพันธ์ที่ดีกับหยางเฉิงห่าวนั่นแน่นอนอยู่แล้ว จริงเหรอพวกเราสามารถไปที่โรงแรมเทียนกงได้จริงๆเหรอแน่นอน ท่านผู้จัดการหยาง สัปดาห์หน้าผมจะจัดงานเลี้ยง ที่โรงแรมเทียนกง มีปัญหาอะไรไหม ไม่มีปัญหาผมจะจัดการทันทีท่านมีคำขอพิเศษใดๆหรือไม่ครับมีคำขออะไรไหม ไม่ ครับผมจะทำให้สำเร็จแน่นอนคุณกำลังล้อเล่นการที่สามารถเข้าไปในโรงแรมเทียนกงได้ก็ถือเป็นบุญคุณของบรรพบุรุษแล้วพวกเราจะกล้าเรียกร้องอะไรได้อีกจัดไว้สำหรับสัปดาห์หน้ามันสำหรับว่าที่พ่อตาของผมวันเกิดครบรอบ60 ปีคุณดีใจจนตะลึงไปเลยหรือฉันกำลังฝันไปหรือเปล่าผู้จัดการหยางเขาตกลงจริงๆถ้าคุณรู้จักทนุถนอมมันก็ไม่ใช่ของปลอมแต่นั่นคือโรงแรมเทียนกงนะแม้แต่สุภาพสตรีหมายเลข 1
ก็ไม่มีทางเข้าไปได้ ถ้าอย่างนั้นคุณก็สามารถจัดงานเลี้ยงวันเกิดให้พ่อของฉันได้ นี่มันยิ่งกว่าฟันเฟื่องกว่าการไปเหยียบดวงจันทร์เสียอีก คนอื่นทำไม่ได้ แต่ว่าที่พ่อตาของผมกับผม นั่นเป็นเพียงการจูบเล็กๆน้อยๆเท่านั้น เฟิงเหยียน บอกฉันตามตรงนะ ความสัมพันธ์ของคุณคืออะไร กับผู้จัดการหยาง ฉันคิดว่าเขา ดูเหมือนจะค่อนข้างเกรงกลัวคุณ ถ้าผมบอกคุณว่า ผมเป็นเจ้าของเทียนกง คุณจะเชื่อไหม พอได้แล้ว คุณเป็นแบบนี้อีกแล้ว ก็ได้ถ้าคุณไม่อยากพูด ฉันจะไม่บังคับคุณ ฉันต้องรีบไปบอกพ่อ ข่าวดีนี้ ไม่ ฉันต้องให้พ่อของฉัน เตรียมยาแก้ความดันไว้ก่อน เพื่อป้องกันไม่ให้ท่านตื่นเต้นเกินไป เมื่อได้ยินข่าวนี้ จนเป็นลม ฉันไม่เคยเห็นพ่อของฉัน มีความสุขขนาดนี้มาก่อนเลย ในที่สุดท่านก็ได้ทำตามความปรารถนาที่รอคอยมานานสำเร็จแล้ว ยายโง่เอ้ยมีความสุขเกินไปแล้วนะ ถ้าวันหนึ่งเธอได้เป็นเจ้าของโรงแรมเทียนกงแห่งนี้จริงๆ เธอจะไม่เป็นลมเพราะความตื่นเต้นหรือ สลบไปเลยเหรอ ฉันคงจะดีใจจนเป็นบ้าไปเลยล่ะ เข้าใจไหม แต่เรื่องแบบนั้นน่ะ น่าจะมีความเป็นไปได้น้อยกว่าเงินหมื่นล้านหล่นลงมาจากฟ้าเสียอีก ไม่จำเป็นต้องเป็นอย่างนั้นเสมอไป แล้วนี่หมายความว่าอย่างไร ทุกคนอยู่เดียวนี้งานเลี้ยงวันเกิดในวันนี้ถูกยกเลิกแล้วบอสฮันให้เกียรติมาปรากฏตัวผมส่งไม่ได้ออกไปต้อนรับท่านแต่ไกลโปรดยกโทษให้ผมด้วยครับบอสฮัน คุณฮัน วันนี้เป็นวันดีสำหรับตระกูลซ่งของเรา ในการต้อนรับแขก ในเมื่อท่านมาถึงแล้ว ท่านก็คือแขก เชิญท่านนั่งที่นั่งอันทรงเกียรติ ส่งห้องไว้แกช่างปลาหานิ่งนะปลาที่กินเนมาจากงานเลี้ยงที่เทียนกงฉันคิดว่าแกคงเบื่อชีวิตแล้วสินะบอสฮันผมเคารพท่านในฐานะแขกและผมก็ให้ความยืดหยุ่นแก่ท่านบ้างแล้ว แต่ถ้าท่านยืนกรานที่จะสร้างปัญหาผมก็จะไม่สุภาพหรือฉันอยากจะเห็นว่าแกตั้งใจจะไม่สุภาพกับฉันได้อย่างไรดูสิว่าแกเป็นนักขยะประเภทไหนการที่อนุญาตให้แกยืนอยู่ในโรงแรมเทียนกงก็ทำให้พรหมของฉันที่นี่เพื่อแล้วก่อนที่ฉันจะโกรธรีบใส่หัวออกไปซะและพวกแกทุกคนด้วยไม่อย่างนั้นวันนี้ในปีหน้าจะเป็นวันครบรอบการตายของพวกแกฮานาวิแกทำเกิดไปแล้วนะ คุณฮัน นี่คืองานเลี้ยงของตระกูลซ่งของเรา หากท่านไม่ประสงค์จะเข้าร่วม โปรดออกไปทันที หากท่านกล้าพูดจาดูหมิ่นพ่อของผมอีกครั้ง ตระกูลซ่งของเราไม่ใช่คนที่ใครจะมารังแกได้ง่าย ให้ฉันผ่านไปพวกที่ควรใส่หัวไปคือพวกแกต่างหากพวกขยะอย่างพวกแกโดยพื้นฐานแล้วไม่คู่ควรที่จะยืนอยู่ในโรงแรมเทียนกงของฉัน เท่าแก่ฮันท่านหมายความว่าอย่างไรกันแน่ที่พูดเช่นนั้น เหตุใดครอบครัวซ่งของเรา ถึงไม่สามารถปรากฏตัวที่นี่ได้ อาศัยอะไรเพียงเพราะผมเป็นผู้จัดการของโรงแรมเทียนกง ๆ เป็นไปได้ไหมว่าคนที่มาแทนผู้จัดการหยางคือเขา ตระกูลฮันต้องการเข้าร่วมกับฉันสิ้นมาโดยตลอดแต่ไม่เคยหาวิธีเข้าไปได้ดูเหมือนว่าตระกูลฮันได้สร้างความสัมพันธ์ผ่านทางเทียนกงแล้วท่านประธานหันทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อครู่เป็นความเข้าใจผิดผมทรงไม่สาถึงการเลื่อนตำแหน่งล่าสุดของท่านหากผมได้ล่วงเกินท่านไปในทางใดก็ตามโปรดให้อภัยผมด้วยในเมื่อคุณรู้ตัวตนของผมแล้วทำไมคุณไม่รีบเก็บของลาใส่หัวไปซะ เท่าแก่ฮันดูสิงานเลี้ยงได้เริ่มขึ้นแล้ว แขกทุกคนก็มาถึงแล้ว หากพวกเราต้องจากไปตอนนี้ แล้วหน้าตาของตระกูลซ่งของเราจะเอาไปไว้ที่ไหนในภายภาคหน้า คุณฮันพวกเราไม่ได้ทำอะไรโดยพลการ เพียงแต่ก่อนหน้านี้ พวกเราได้ติดต่อผู้จัดการอย่างแล้ว และนั่นคือเหตุผลที่เราสามารถจัดงานเลี้ยงวันเกิดที่นี่ได้ ถ้าท่านไม่เชื่อผม ท่านสามารถโทรหาเขาและสอบถามได้ ไม่จำเป็นต้องถามคำโกหกทั้งหมดของเจ้าอาจลบเด็กสั่งคุกได้ผู้จัดการยังคือใครเขาจะมาเกี่ยวข้องกับตระกูลซ่งของคุณได้อย่างไรเขารู้แล้วด้วยสถานะของตระกูลซ่งพวกเขาจะมีคุณสมบัติจัดงานเลี้ยงที่เทียนกงได้อย่างไรดังนั้นคุณก็แค่หลอกลวงผู้คน การที่ไปล่วงเกินเทียนกง The film ข้าเกรง was ว่างานมงคลนี้จะกลายเป็นงานศพไปเสีย translated and narrated by M. พวกเราไม่ได้โกหกจริงๆนะ เฟิงเหยียน รีบไปอธิบายให้คุณฮันฟังเร็วเข้า ไม่จำเป็นต้องอธิบาย มันไม่ใช่เลยสักนิด คุณนายซ่งที่จริงแล้วทั้งหมดนี้เป็นเรื่องโกหกของฟังเยียนเขาจงใจสร้างข้อมูลเท็จขึ้นมาและทำให้คุณเชื่อว่ามันเป็นความจริงทุกสิ่งทุกอย่างในวันนี้เป็นเรื่องตลก เฟิงเหยียนไม่ได้โกหกเลยแม้แต่น้อย คุณนุ่งซ่งฟังเยียนคนนี้เป็นแค่คนหลอกลวงเขาอาศัยชื่อของผู้จัดการหยางยืมอำนาจจากคนอื่นจงใจพยายามเอาใจคุณเขาแค่อยากเป็นลูกเขยของตระกูลซ่งเขาเป็นแค่ไอ้ขี้แพ้เหม็นเน่าผู้ชายที่ถูกเลี้ยงดู แก
แกต่างหากที่เป็นไอ้ขยะเหม็นเน่าที่ไร้ประโยชน์แกมีสิทธิ์อะไรมาพูดแบบนั้นแกมีหลักฐานไหม แน่นอนว่าฉันมีหลักฐานลิลี่อยู่กับเฟิงเหยียนมา10 ปีแล้วเขาเป็นคนแบบไหนเธอย่อมมีสิทธิ์ที่จะพูดถึงมากที่สุดลิลี่เธอเล่าให้พวกเขาฟังหน่อย เฟิงเหยียน เฟิงเหยียนเป็นแค่คนหน้าซื่อใจโคตรเท่านั้น ฉันอยู่กับเขามา10 ปี ฉันต้องทำงาน3 อย่างต่อวัน ประหยัดและเก็บออมทุกวันรัดเข็มขัดอย่างแน่นหนา มุ่งมั่นเพื่ออนาคตของเรา แต่เขาเป็นยังไงบ้างล่ะ เอาแต่เกียจคร้านไปวันต่อ ขาดความทะเยอทะยาน ในที่สุด เขากลับยกมือขึ้นมาทำร้ายฉัน โตมาลิลี่ต้องการเลิกกับเขาใครจะรู้ว่าไอ้หมอนี่เที่ยวปล่อยข่าวลือเกี่ยวกับลิลี่ไปทั่วอ้างว่าเธอเป็นคนนอกใจก่อนเขายังสร้างเรื่องวุ่นวายในงานเลี้ยงวันเกิดแม่ของลิลี่ แกกำลังพูดจาไร้สาระ เห็นได้ชัดว่าแกต่างหากที่โกงก่อน ตอนนี้แกกำลังใส่ร้ายเฟิงเหยียนที่นี่ และเกี่ยวกับงานเลี้ยงวันเกิดครั้งที่แล้ว พวกแกต่างหากที่เป็นฝ่ายลงมือก่อน เฟิงเหยียนเพียงแค่ตอบโต้เพราะเขาไม่มีทางเลือก คุณหนูส่ง ทั้งหมดนี้คือการแสดงของเฟิงเหยียน เขารู้ฐานะของคุณมานานแล้ว เขาทำทั้งหมดนี้ก็เพื่อที่จะได้อยู่กับคุณ แกโกหกฉันไม่เชื่อ ถ้าอย่างนั้นทำไมเขาถึง ตั้งแต่แรกเริ่ม ถึงได้ใช้เงินมากมายขนาดนั้นไปกับคุณ คุณหนูทรงครั้งแรกที่เราพบกัน คือที่ร้านอาหารแบล็คเพิร์ลระดับ7 ดาว ตอนนั้นคุณบอกว่า ที่ร้านหรูชั้นล่าง คุณใช้จ่ายไปแล้วหลายแสน ยิ่งไปกว่านั้นวันนั้นที่ร้าน คุณใช้จ่ายไปกว่า8 ล้าน ซื้อเสี่ยวเซิงหลงทั้งหมดในร้าน คุณหนูส้มฟังเหยียดเป็นแค่ไอ้ขี้แพ้เหม็นเน่าที่มีเงินเดือน3,000เขาเอาเงินมากมายขนาดนี้มาจากไหนกันแถมยังใจกว้างขนาดนี้ใช้เงินกับคุณ ถูกต้องนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเฟิงเหยียน เป็นเพียงคนเจ้าเล่ห์และวางแผน เป็นคนโกหกตัวสกาที่ใช้คำพูดหวานนนและการประจบสอพลอเขากำลังทำสิ่งนี้เพราะเขาต้องการความสำเร็จในทันที เพื่อที่จะได้เป็นลูกเขยของตระกูลซ่งเราต่างก็เป็นผู้หญิงเหมือนกัน ฉันไม่อยากให้คุณถูกเขาหลอก นั่นเป็นเหตุผลที่ฉันเปิดเผยอดีตอันเจ็บปวดของตัวเอง ฉันไม่ต้องการเห็นจริง ๆ คุณกลายเป็นฉันคนที่สอง ไม่ ฉันเชื่อเฉพาะสิ่งที่ฉันเห็นด้วยตาของตัวเองเท่านั้น แม้ว่าฉันจะไม่รู้จริงๆว่าทำไมเฟิงเหยียนถึงได้ร่ำรวยขึ้นมาอย่างกระทันหัน ฉันเชื่อว่า ความรู้สึกที่เขามีต่อฉัน ไม่สามารถเป็นของปลอมได้อย่างแน่นอน ในทางกลับกันพวกแกกลับคอยโจมตีเฟิงเหยียนอยู่ตลอดเวลา ฉันคิดว่าพวกแกต่างหากที่ทนเห็นเขาประสบความสำเร็จไม่ได้ นั่นคือเหตุผลที่พวกแกใส่ร้ายเขาไปทั่ว ลูกสาวของฉันพูดถูกการไม่ละเผยให้เห็นจิตใจของผู้คนฟังเหยียนเป็นชายหนุ่มที่ดีเขาไม่ใช่คนน่าซื่อใจคุดและเจริญแน่นอน แต่คุณกลับบุกรุกแนวเลี้ยงของตระกูลซ่งของผมก็ให้เกิดเรื่องวุ่นวายใหญ่โตนี่เป็นการตบหน้าผมซ่งคุณต้องไม่เห็นตระกูลซ่งของผมอยู่ในสายตาท่านประธานซ่งน่าเสียดายที่คุณเป็นผู้กำหนดในโลกธุรกิจแต่กลับถูกคนหนุ่มที่ไม่มีประสบการณ์หลอกลวงและถูกเล่นงานจนหมดท่าคุณคิดจริงๆหรือว่าเพียงเพราะเขาช่วยคุณจัดแนวเลี้ยงที่นี่เขาจึงมีเบื้องหลังที่ทรงพลังอย่างแท้จริงคุณไม่รู้เลยว่าทั้งหมดนี้เป็นเพียงภาพลวงตาซ่งฮ่องเว่ยตระกูลซ่งของคุณกำลังเผชิญกับหายนะที่ใกล้เข้ามาแต่คุณยังคงไม่รู้อิโนอิเน่เมื่อคุณพูดเช่นนั้นคุณหมายความว่าอย่างไรกันแน่โดยพื้นฐานแล้วโรงแรมเทียนคงไม่ทราบว่าคุณกำลังจัดแนวเลี้ยงที่นี่การจัดแนวเลี้ยงส่วนตัวที่โรงแรมเทียนคงหมายถึงการล่วงเกินโรงแรมเทียนคงการล่วงเกินโรงแรมเทียนคงตระกูลซ่งของคุณนั่นไม่ใช่การเผชิญกับหายนะที่ใกล้เข้ามาหรอกหรือหยุดพูดจาให้ตื่นตระหนกที่นี่ได้แล้ว พวกเราจัดงานเลี้ยงนี้ที่นี่ โดยได้รับการอนุมัติจากผู้จัดการหยาง ไม่เพียงแค่นั้น เขายังมอบบัตรผ่านเข้าออกให้พวกเราด้วยทำให้เราสามารถเข้าออกวิลล่าหยุนไห่ได้อย่างอิสระ เขาออกวิลล่ายุนไห่ได้อย่างอิสระตระกูลซ่งของคุณไม่ได้อยู่ในรายชื่อฟอร์จูนโกลบอลฮารายด้วยซ้ำคุณมีคุณสมบัติอะไรที่จะเข้าออกวิลล่ายุนไห่ได้ฉันได้ยินมาว่าซ่งฮ่องเว่ยเมื่อวันก่อนพาคุณไปที่วิลล่ายุนไห่เพื่ออวดอ้างแต่ถูกวิลล่าปฏิเสธไม่ให้เข้าดังนั้นเขาจึงถูกหลอกลวงและถูกโกง เด็กคนนี้เจ้าเล่ห์และวางแผนเก่ง เขารู้ว่าความปรารถนาสูงสุดของซ่งหงเว่ยคือการได้เข้าสู่เทียนกง เขาจึงเล่นไปตามความต้องการของอีกฝ่าย ชื่อเสียงตลอดชีวิตของซ่งฮ่องเว่ยตอนนี้คุณทำให้ตัวเองขายหน้า The อย่าง film สิ้น was เชิงแล้ว translated and บอสฮัน narrated by M. เป็นผู้จัดการ Media. คนใหม่ของโรงแรมเทียนคงถ้าบอสฮันไม่รู้อะไรนะเขายังจะโกหกได้อีกหรือเขายังจะกล่าวหาฟังเย็นทิดๆได้อีกหรือโรงแรมเทียนคงไม่เคยอนุญาตให้ใครก็ตามมาจัดแนวเลี้ยงที่นี่แต่คุณซ่งย่อมไม่มีคุณสมบัตินั้นอย่างแน่นอนเซียวเฟิงเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ใช่แล้วเฟิงเหยียน นายสนิทกับผู้จัดการอย่างมากไม่ใช่เหรอ นายรีบโทรศัพท์ไปสิ ถามเขาว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ หากตระกูลซ่งไม่มีคุณสมบัติพอที่จะเข้ามาในเทียนกงแห่งนี้ เช่นนั้นในโลกนี้ก็ไม่มีใครมีคุณสมบัติพออีกแล้ว
ฟังเย็นไอ้สาวเลวคุณกำลังพูดอะไร คุณบ้าไปแล้วเหรอ คุณรู้ตัวไหมว่ากำลังพูดอะไรอยู่ ไอ้หนูแกช่างประมาทจริงๆหาเรื่องไทยพลาดที่ในมาดูหมินโรงแรมเทียนคงบริกุข่าวลมซะ ทำให้ฉันคุกเข่าลงเหรือ คุณยังไม่มีคุณสมบัติพอสำหรับเรื่องนั้น ผมไม่มีคุณสมบัติผมผู้สมเกียรติประธานกลุ่มบริษัทผู้จ้าภูมิภาคคู่ขัวผมไม่มีคุณสมบัติเจ้าช่างผู้จ้าโอ้อวดแม้แต่พ่อตาของเจ้าทรงไว้ยังไม่กล้าพูดกับข้าเช่นนี้ดีเขาไม่มีคุณสมบัติใช่ไหมถ้าอย่างนั้นถ้าข้าทำให้เจ้าคุกเข่าได้ล่ะ คุณยิ่งไม่คู่ควร เฟิงเหยียนหยุดพูดเดี๋ยวนี้ พวกเขาทั้งหมดเป็นมหาเศรษฐีทางธุรกิจชั้นนำในหลงเฉิง พวกเราไม่สามารถหาเรื่องกับพวกเขาได้ เป็นอันดับหนึ่งในหลงเฉิงนั้นหรือ มันนับเป็นอะไรได้ ตระกูลซ่งคือตระกูลขุนนางอันดับหนึ่งของโลก ฟังเย็นแกกำลังพูดเรื่องไร้สาระอะไรอยู่คุณคิดว่าคุณเป็นใครกันเจ้าโลกผู้ยิ่งใหญ่เหรอคุณบอกว่าตระกูลซ่งจะประสบความสำเร็จได้และพวกเขาก็จะประสบความสำเร็จนั้นเหรอ ท่านอา ผมมีบริษัทหลายแห่ง ที่จะมอบให้ท่านอาเป็นของขวัญวันเกิด ด้วยการสนับสนุนจากหุ้นเหล่านี้ ตระกูลซ่งจะเป็นตระกูลขุนนางอันดับหนึ่งของโลก เฟิงเหยียน เรื่องตลกของนาย มันไม่ตลกเลยแม้แต่น้อย ถูกต้องแล้วตอนนี้ไม่ใช่เวลาสำหรับเขาล้อเล่น ท่านอา ทุกสิ่งที่ผมพูดเป็นความจริง แกไอ้คนจนขี้แพ้กล้าพูดจาโอหันเช่นนี้บอกว่าแกรับใช้ตระกูลซ่งและจะทำให้พวกเขาเป็นอันดับหนึ่งของโลกถ้าอย่างนั้นทำไมแกไม่บอกพวกเราว่าแกเป็นเจ้าของบริษัทอะไรบ้างแสดงให้พวกเราเห็นและเปิดหูเปิดตาพวกเราหน่อย หัวซิน เจอรี่ และถูต้าด้วย หลานบอกว่าเธอชอบแบรนด์นี้ ฉันจึงตั้งใจโอนหุ้นเป็นชื่อของเธอ แกกำลังบอกว่าแกเป็นเจ้านายของฉันเหรอ พูดให้ถูกคือซ่งหลานคือเจ้านายของคุณ นี่เป็นเรื่องแต่ลูกไร้สาระที่สุดที่ฉันเคยได้ยินมาในชีวิตฟังเย็นคุณคิดว่าตัวเองสำคัญเกินไปแล้วไม่ต้องพูดถึงเรื่องอื่นแค่พูดถึงหัวซินนั่นคือบริษัทเทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์ระดับโลกชั้นหนึ่งมูลค่าตลาดของมันเกินกว่าหลายแสนล้านคุณมีสิทธิ์อะไรถึงได้ถือหุ้นของมันเป็นเพราะคุณไร้ยางอายอย่างนั้นเหรอ ฉันมีบริษัทนับพันแห่งที่มีมูลค่าตลาดหลายแสนล้าน การยกให้ไปเพียงไม่กี่แห่ง มันจะสำคัญอะไร คุณหนูส่ง คุณได้ยินเขาแล้วใช่ไหมเฟิงเหยียนก็เป็นคนแบบนี้แหละ โง่เขลาและไร้เดียงสา คนโง่ที่เอาแต่โอ้อวด ทีนี้คุณยังแน่ใจไหมว่าต้องการอยู่กับเขา ดีมากมองไปทั่วทั้งลมเฉินเจ้าเป็นคนเดียวที่กล้าท้าทายอำนาจของผู้มีอำนาจสูงสุดในเมื่อเจ้าดูถูกลมเฉินเช่นนั้นข้าจะสนองความปรารถนาของเจ้าทหารย่ำฟังเย็นนี่คือผลของการโอหังและล้มตัวเองหักข้าเขาซะให้ข้าดูหน่อยว่ากระดูกจะแข็งสักแค่ไหนของคนที่ดูถูกลมเฉินคนนี้ อย่าเพิ่งทำอะไรนะ ท่านประธานฮันทั้งหมดนี้เป็นเรื่องเข้าใจผิดผมขอร้องท่านเพื่อเห็นแก่ตระกูลซ่งโปรดไว้ชีวิตฟังเย็นในครั้งนี้ด้วยผมจะไปเยี่ยมท่านเพื่อแสดงความขอบคุณในวันหน้าอย่างแน่นอนเจ้าบอกให้ข้าไว้ชีวิตเขาแล้วข้าจะต้องไว้ชีวิตเขาอย่างนั้นหรือเจ้าคิดว่าตระกูลซ่งของเจ้าเป็นอันดับหนึ่งในไทยลายอย่างนั้นหรือเจ้ากล้ามาจากนาเลียนยังเปิดเผยในเทียนของข้าจากนาเลียนเจ้าทำให้สถานที่แห่งนี้เทียนของต้องแปดเปื้อนข้าจะลงโทษเจ้าด้วยหยุด The film was translated and วันนี้ข้าอยาก narrated จะเห็ by น M Media. ใครกล้าแต่ต้องคนของตระกูลซ่งผู้ช่วยรู้สนิทสนมกับตระกูลซ่งตั้งแต่เมื่อไรกันผมมาจากบริษัทเช่าเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านประธานหลวงท่านประธานรู้ดิทุระจึงล่าช้าไปเล็กน้อยและได้ส่งผมมาล่วงหน้าโดยเฉพาะเพื่อกล่าวคำขอโทษต่อท่านท่านประธานหลวงนี่ความจริงคืออะไรกันแน่ทำไมเจ้ายังไม่ทายปีบริษัทเช่าอย่างนั้นหรือบริษัทเช่ามีนโยบายที่ยึดถือมาโดยตลอดคือไม่เข้ามายุ่งเกี่ยวกับเทียนกงของเราเจ้าแน่ใจหรือว่าต้องการเข้ามายุ่งในกิจการภายในของเทียนกงของเรานั่นไม่ใช่เรื่องที่ท่านจะต้องทำสิ่งที่ท่านควรทำตอนนี้คือการขอโทษทันทีถูกต้องแล้วตระกูลแห่งของเราไม่มีคุณสมบัติอย่างแท้จริงที่จะถูกกล่าวถึงในระดับเดียวกันกับบริษัทเช่าของท่านแต่เจ้าอย่าลืมข้าไม่ได้เป็นเทียนวันหน้าไปคูท่านเท่านั้นแต่ตอนนี้ข้ายังเป็นคนของเทียนคงด้วยยิ่งไปกว่านั้นข้ายังเป็นคนจากกอชินเซนเจ้าเป็นแค่ผ
ผู้ใต้บังคับบัญชาของรู้เชิญผู้ช่วยตัวเล็กๆเจ้ามีสิทธิ์อะไรมาสั่งสอนข้าผมอาจจะไม่มีสิทธิ์แต่เจ้านายใหญ่ของบริษัทเช่าของเรามีสิทธิ์หรือไม่เจ้าหมายความว่าอย่างไรเป็นไปได้หรือไม่ว่าทรงหงไหวคือท่านประธานทรงเป็นแขกผู้มีเกียรติของเจ้านายใหญ่ของเราผมถูกส่งมาล่วงหน้าโดยเฉพาะเพื่อมอบของขวัญแสดงความยินดีใครก็ตามที่กล้าดูมีแต่คุณทรงคือการสร้างศัตรูกับเจ้านายใหญ่ของเราเจ้านายใหญ่ของเราได้สั่งให้ผมออกมาโดยเฉพาะและโอนหุ้นของบริษัทเลเจอรี่ซึ่งเป็นบริษัทสาขาในเขตเทศบาล2 แห่งให้เป็นชื่อของท่านประธานทรงตอนนี้เหลือเพียงรอให้ท่านประธานทรงเซ็นชื่อเท่านั้นสิ่งนี้จะถูกดำเนินการทันทีเล่นกลอุบายนี้อีกแล้วหรือกลอุบายนี้เมื่อครู่มีคนอื่นเล่นเกมนี้ไปแล้วและเจ้ายังจะเล่นมันอีกมันมีประโยชน์อะไรเจ้าคิดว่าข้าเป็นคนโม้หรือนี่มันกลอุบายอะไรกันมันชัดเจนเป็นลายลักษณ์อักษรสิ่งนี้จะปลอมแปลงได้หรือผู้ช่วยเหลือขอผมแทรกถามคำถามหนึ่งได้ไหมท่านบังเอิญรู้จักเขาหรือไม่ไอ้คนไม่มีหัวนอนปลายเท้าคนนี้มาจากไหนทำไมผมจะต้องรู้จักเขาด้วยผู้ช่วยเหลือเมื่อกี้เขาพูดจะโอหังพูดว่าจะโอนหุ้นของบริษัทให้กับตระกูลซงเพื่อให้ตระกูลซงกลายเป็นผู้นำทางธุรกิจระดับโลกไอ้เด็กเลือกคนนี้มาจากไหนกล้าแอบอ้างชื่อชาวของเราฟังเย็นแสดงว่าคุณดูมาก่อนแล้วว่าเจ้านายของชาวกำลังจะโอนหุ้นให้กับตระกูลซงคุณสมรายเป็นเขาและยังความดีความชอบนี้มาเป็นของตัวเองคุณนี่ระยำไอ้จริงๆ คุณรู้ได้อย่างไรว่าฉันเป็นคนแอบอ้างและคุณรู้ได้อย่างไรว่าฉันเป็นหรือไม่เป็นเจ้านายเบื้องหลังของบริษัทชาวบังอาจเจ้าเป็นแค่เด็กหนุ่มกล้าแอบอ้างเป็นเจ้านายเบื้องหลังของเราถ้าคุณเป็นบอสเบื้องหลังนั้นฉันก็เป็นเน็กเซียนฮ่องเต้บนสวรรค์แล้วเฟิงเหยียนตอนนี้นายต้องการจัดฉากจากยุนไห่วินล่าอีกครั้งใช่ไหมแต่คราวนี้จะไม่มีใครมาช่วยนายได้คุณหนูส้มคุณเป็นคนงานที่หาได้ยากผมมีหลังครอบครัวของคุณรูปลักษณ์ของคุณอยู่ในระดับที่ดีที่สุดเป็นไปได้ไหมว่าคุณตั้งใจจริงๆที่จะปล่อยให้ฟังเหยียนทำลายตระกูลส้มเฟิงเหยียนคุณจะไม่โกหกฉันอย่างแน่นอนใช่ไหมแน่นอนทุกสิ่งที่ฉันพูดเป็นความจริงคุณหนูส้มคุณถูกเขาหลอกอย่างไรกะเขาเป็นแค่คนไร้ค่าสถานะตำแหน่งความมั่งคั่งหรือแม้แต่ศักดิ์ศรีเขาไม่มีสิ่งใดเลยเขามีแต่ความว่างเปล่าดูสิ้นเชิงการเรียกเขาว่าสุนัขเป็นการกล่าวขึ้นจริงถูกต้องแล้วฉันรู้ตัวมานานแล้วว่านายเป็นแค่คนไร้ประโยชน์ที่ไม่สามารถพยุงได้นั่นเป็นเหตุผลที่ฉันตัดขาทันทีและไม่ให้โอกาสเขาเลยแต่มาวันนี้คุณกลับไม่เปลี่ยนนิสัยเลยแม้แต่น้อยไม่เพียงแต่ใส่ร้ายชื่อเสียงของฉันแต่ก็ยังคงยึดติดกับคุณส่งและแม้แต่ในงานแบบวันนี้ภายใต้สายตาของผู้คนมากมายเหล่านี้คุณยังกุเรื่องขึ้นมาว่าคุณคือเจ้านายเบื้องหลังของบริษัทชาวพฤติกรรมแบบนี้มันน่ารังเกียจจริงๆพวกคุณสองคนความสามารถที่สำคัญตัวเองนี้มันช่างเข้ากับ IQ ของพวกคุณสองคนจริงๆโง่จนพูดไม่ออกฟังเหยียนคุณนี่น่าแคนเซนดีในเมื่อมีนักธุรกิจผู้ยิ่งใหญ่มากมายอยู่ที่นี่ใครบ้างที่จะมองไม่ทะลุแผนการเล็กๆนายๆของแกน่ารู้เซียวเฟิงเดิมที่ฉันคิดว่าเธอเป็นเด็กที่ซื่อสัตย์และไว้ใจได้ฉันไม่เคยคาดคิดเลยว่าเธอจะพ่อเฟิงเหยียนไม่ใช่คนแบบนั้นคุณหนูส้มคนแบบนี้ไอ้ขี้แพ้ที่เต็มไปด้วยคำคู่ไม่คู่ควรให้คุณต้องเสียใจเพราะเขายังแน่นอนเจ้านายใหญ่ผู้ทรงเกียรติแห่งบริษัทชาของเราสำหรับหน้าเล่นวันเกิดนี้ได้เตรียมของขวัญอลัมค่าชิ้นนี้ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณจริงใจอย่างแท้จริงฉันไม่รู้จักเขาเลยแม้แต่น้อยใครจะสนความจริงใจของเขาฉันต้องการแค่เฟิงเหยียนเป็นไปได้หรือที่เจ้านายใหญ่ผู้ทรงเกียรติแห่งบริษัทชาจะได้กว่าไอ้เด็กเหลือขอคนหนึ่งพอได้แล้วเรื่องวุ่นวายในวันนี้จบลงเท่านี้เมื่อพิจารณาถึงบริษัทชาข้าจะไว้ชีวิตเจ้าสำหรับการดูหมิ่นข้าแต่คนพวกนี้ใครที่กล้าท้าทายศักดิ์ศรีของเทียนกงของเราจะต้องถูกลงโทษทหารย่ำพาพวกเขาไปให้หมดรอก่อนฮันอาวีคุณกำลังพยายามที่จะหาเรื่องกับบริษัทชาของเราใช่ไหมที่นี่คือเทียนกงไม่ใช่ตาคอมผู้ช่วยกระจอกอย่างคุณที่จะมาพูดที่นี่ถ้าคุณกล้าอยู่แทนอีกครั้งระวังตัวไว้ฉันจะจัดการกับคุณด้วยพาพวกเขาไปสิ่งที่เขาพูดนั้นใช้ไม่ได้
แล้วถ้าเป็นฉันล่ะท่านประธานรู้ในที่สุดคุณเข้ามาถึงเจ้าคนไร้ประโยชน์แม้แต่เรื่องเล็กน้อยแค่นี้ก็จัดการให้เรียบร้อยไม่ได้ท่านประธานทรงขอให้ท่านมีอายุยืนยาวและขอให้ทุกปีเป็นเช่นนี้ของขวัญแสดงความยินดีเล็กน้อยโปรดรับถือแสดงความเคารพนี้ไว้ท่านประธานรู้ท่านใจดีเกินไปแล้วยกกำลังเพลงแก้วลุมเก่าเช่นนี้มีมูลค่าถึง30,000 ล้านนาลิมวันเกิดอันทำต้อยของข้าไม่คู่ควรกับของขวัญเช่นนี้เลยจริงๆของพวกนี้ไม่ได้มากมายอะไรวันนี้ข้าได้รับมอบหมายจากใครบางคนให้มามอบของขวัญแสดงความยินดีแก่ท่านประธานทรงของขวัญแสดงความยินดีท่านประธานทรงนี่คือข้อตกลงการโอนหุ้นสำหรับบริษัทเทคโนโลยีอิเล็กทริกส์ระดับโลกกว่า10 แห่งรวมถึงวอซินและเชอรี่ตราบใดที่ท่านลงนามมันจะมีผลทันทีคุณหนูส้มนี่คือข้อตกลงการโอนหุ้นของกลุ่มบริษัทพูตาโปรดรับไว้เป็นไปได้อย่างไรกลุ่มบริษัทพูตาถูกโอนให้ส่งลานโดยตรงฟังอย่างนี้มาจริงๆเลยไอ้โง่นั่นเดาถูกคนนี้เป็นใครกันแน่ที่ส่งของขวัญล้ำค่าขนาดนี้มาให้สำหรับพวกท่านทุกคนมันคือราคาสูงไม่เปลี่ยวแต่สำหรับเจ้านายผู้ทรงเกียรติของบริษัทของเรานี่เป็นเพียงแค่ปล่อยให้หลุดรอดจากปลายนิ้วเล็กน้อยเท่านั้นคุณเอาสิ่งนี้ไปฉันไม่ต้องการมันคุณหนูส้มนี่คือหนังสือสัญญาโอนหุ้นของกลุ่มบริษัทพูตามีมูลค่ากว่า100,000 ล้านฉันไม่ต้องการมันแม้ว่ามันจะมีมูลค่าหลายล้านล้านก็ตามฉันมีคู่มั่นอยู่แล้วบอกเขาไปว่าฉันไม่ต้องการอะไรที่เขาส่งมาถูกต้องแล้วท่านประธานลัวเราไม่สามารถรับรางวัลที่ไม่มีคุณค่าได้ลูกสาวของเขามันมาแล้วของพวกนี้พวกเราไม่สามารถรับไว้ได้จริงๆโปรดนำพวกมันกลับไปคุณหนูส้มท่านประธานส้มพวกท่านทั้งสองได้พิจารณาเรื่องนี้อย่างชัดเจนแล้วหรือบริษัทกว่า10 แห่งเหล่านี้แต่ละแห่งมีมูลค่ากว่า100,000 ล้านหากท่านเพียงแค่พยักหน้าในวันนี้ทั้งหมดนี้จะเป็นของท่านโดยสมบูรณ์นับจากนี้ไปไม่ต้องพูดถึงในลมเชิญแม้แต่ทั่วทั้งหัวกัวหรือแม้แต่ทั่วโลกจะไม่มีใครกล้าดูถูกตระกูลซ่องของท่านอีกต่อไปฉันได้พิจารณาอย่างชัดเจนแล้วสิ่งที่ไม่ใช่ของฉันจะไม่รับแม้แต่สตังค์เดียวท่านประธานลัวข้าทรงมีความสามารถจำกัดข้าเพียงต้องการบริหารจัดการธุรกิจบรรพบุรุษของตระกูลซ่องของเราให้ดีข้าก็ไม่มีพรที่ทะยานที่จะครอบครองลมเชิญยิ่งไปกว่านั้นท่านกำลังขอให้ข้าแลกเปลี่ยนความสุขของลูกสาวของข้าเองเพื่อความมั่งคั่งข้าไม่สามารถทำเช่นนั้นได้อย่างเด็ดขาดโกหกไม่หยุดเพื่อเฟิงเหยียนคนสารเลวแบบนั้นแต่คุณกลับยอมทิ้งโชคลาภมหาศาลนี้ไปช่างโง่เขาจริงๆคุณเหยาคุณยังคงกล่าวอ้างว่าเพื่อเฟิงเหยียนคุณได้เสียเวลาช่วงวัยเยาว์ไป10 ปีหากคุณรักใครสักคนอย่างลึกซึ้งถึงเพียงนั้นจริงๆเหตุใดคุณถึงภายในเวลาอันสั้นเช่นนี้หันหลังให้เขาและกลายเป็นศัตรูยิ่งไปกว่านั้นยังดูถูกเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่าพวกแกเป็นเพียงแค่พยายามบิดเบือนความจริงเพื่อใส่ร้ายเฟิงเหยียนพยายามฟอกขาวความจริงที่ว่าพวกแกเองก็เป็นคนที่หยิ่งพยองและเห็นแก่เงินคนที่โลเลและสัมสอนฉันใส่ร้ายเฟิงเหยียนเหรอหน้าขำสิ้นดีบอกให้รู้ไว้เลยนะนอกจากผู้หญิงสมองกวงอย่างพวกเธอแล้วไม่มีใครชอบเขาหรอกยิ่งไปกว่านั้นสามีในอนาคตของฉันคือคุณชายแห่งต้าเฉิงฟอเรสทรีไม่ว่าจะเป็นเรื่องนิสัยหน้าตาหรือความรู้ด้านไหนที่เขาไม่เหนือกว่าเฟิงเหยียนเป็นแสนเป็นล้านเท่าแกต้าเฉิงฟอเรสทรีข้าจำได้ว่าบริษัทของเราเพิ่งเข้าสู่กิจการต้าเฉิงฟอเรสทรียิ่งไปกว่านั้นมันมีมูลค่าเพียง1,000 ล้านเท่านั้นใช่บริษัทอย่างต้าเฉิงฟอเรสทรีไม่แม้แต่จะถึงเกณฑ์ที่จะเข้าสู่บริษัทเจ้าของเราถ้าไม่ใช่พอสมิธอ้อนวอนข้าและด้วยความเคารพต่อเขาข้าคงจะไม่ยอมตกลงอย่างไม่เต็มใจเกิดอะไรขึ้นเจิงรุยอุปะบริษัทต้าเฉิงฟอเรสซีเล็กๆแค่นั้นกล้ามาส่งเสียงดังในสถานที่แบบนี้เหรอที่น่าขันไปกว่านั้นก็คือแกดูเหมือนจะไม่รู้เลยว่าหุ้นของบริษัทถูกเข้าซื้อกิจการไปแล้วไม่ใช่เหรอฉันแค่จำนองมันไว้ชั่วคราวเท่านั้นหลังจาก1 ปีฉันจะถ่ายถอนพวกมันขึ้นมาคุณจะถ่ายถอนพวกมันไม่ได้คุณกำลังพูดเรื่องไร้สาระอะไรอยู่สามีของฉันมีความสามารถมากขนาดนี้เขาจะถ่ายถอนพวกมันไม่ได้อย่างไรให้เวลาเขา10 ชาติเขาก็ยังถ่ายถอนพวกมันไม่ได้อยู่ดีเพราะว่าฉันไม่เห็นด้วยฟังเย็นแกไม่มีสิทธิ์พูดที่นี่ไปที่เย็นซะแล้วอยู่ที่นั่นแกกล้าดียังไงเจ้าเด็กเมื่อวันซืนกล้าพูดจาโอหังขนาดนี้ได้อย่างไร
แกไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใครคือเจ้านายที่แท้จริงมาปล่อยข่าวลือที่นี่ท่านประธานเฟิร์มลูกน้องของข้าจัดการเรื่องได้ไม่ดีโปรดให้อภัยข้าด้วยท่านประธานเฟิร์มรู้ท่านประธานรู้ท่านเข้าใจที่คิดว่าเขาเป็นคนอื่นหรือเปล่าเขาอายุน้อยมาเขาจะเป็นไปได้อย่างไรกันบังอาจเจ้าคุณโมตาบอดชื่อของท่านประธานเฟิร์มเป็นสิ่งที่แกกล้าวิจารณ์หรือคุกเข่าลงเดี๋ยวนี้ผมไม่รู้ท่านประธานเฟิร์มผมผิดไปแล้วผมผิดไปแล้วผมไม่รู้จริงๆเป็นไปไม่ได้ฟังเย็นจะเป็นไปได้อย่างไรที่จะเป็นเจ้านายลับของบริษัทเช่าเป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้อย่างเด็ดขาดหุ้นของฉันมันถูกขายให้ฟังเย็นไปได้อย่างไรเฟิงเหยียนเขาจะเป็นเจ้าของบริษัทอย่างเช้าได้อย่างไรผมไม่รู้ผมสมควรตายลั่วเฉิงนี่คือคนที่คุณพามาหรือมีความสามารถจริงท่านประธานเฟิร์มลูกน้องของผมถูกฝึกมาไม่ดีโปรยกโทษให้ผมด้วยท่านประธานเฟิร์มๆลั่วเฉิงบริหารจัดการผิดพลาดถูกหักโบนัส2 ปีลดตำแหน่ง1 ขั้นส่วนผู้ช่วยหลิวในเมื่อคุณชอบมากที่จะมองคนอื่นผ่านรอยแตกของประตูถ้าอย่างนั้นก็ไปทำความสะอาดห้องน้ำให้เรียบร้อยและกวาดพื้นฝึกสายตาของแกซะขอบคุณครับท่านประธานเฟิร์มขอบคุณครับท่านประธานเฟิร์มออกไปเดี๋ยวนี้เฟิงเหยียนคุณนี่เป็นเจ้าของชาวจริงๆเหรอแกดีใจจนเสียสติไปแล้วหรือไงฉันไม่ได้บอกแกไปนานแล้วหรือฉันได้เตรียมของขวัญชิ้นใหญ่ไว้ให้แกก่อนหน้านี้ฉันคิดว่าคุณกำลังพูดเล่นฉันไม่เคยคิดเลยว่าคุณจะเป็นจริงๆสิ่งที่ฉันพูดมันเคยเป็นเรื่องโกหกด้วยหรือทุกสิ่งที่ฉันพูดเป็นความจริงแกชอบของขวัญชิ้นนี้ไหมฉันชอบมันมากเซียวเฟิงฉันไม่คาดคิดเลยว่านายจะซ่อนความสามารถที่แท้จริงไว้นายทำให้พวกเราประหลาดใจอย่างมากฉันบอกไว้ตั้งนานแล้วเสี่ยวเฟิงจะต้องเป็นมังกรในหมู่มนุษย์การตัดสินของหลานของเราไม่มีทิฏฐิฟังเย็นแกมันน่ารังเกียจขึ้นไปแล้วแกกล้าวางแผนเล่นงานฉันโดยพื้นฐานแล้วแกไม่มีค่าพอที่จะให้ฉันวางแผนอย่างไรก็ตามฉันอยากรู้ทำไมแกถึงขาดการเงินถึงขนาดที่ว่าต้องเอาหุ้นไปค้ำประกันฉันสงสัยว่ามันเป็นแบบนี้เป็นไปได้ไหมว่ามีใครบางคนไม่สามารถยอมรับความพ่ายแพ้ได้และใช้อำนาจของตนข่มเหงผู้อื่นทำให้แกต้องรับผิดแทนเขาเพื่อชดใช้หนี้พนัน 1,000 ล้านนั้นฉันพูดถูกใช่ไหมI know อย่าคิดว่าเพียงเขาแกเป็นเจ้านายของเจ้าแกจะสามารถยิงโซได้ขนาดนี้ฉันจะบอกแกให้ต่อหน้าเทียนกงของเราเช้าของแกไม่มีความหมายอะไรเลยนั่นเป็นความจริงชาวต่อหน้าเทียนกงแทบจะไม่มีความหมายเลยแต่ฉันจะบอกแกให้แกต่อหน้าฉันมีค่าน้อยกว่าฝุ่นเสียอีกฟังเย็นแกบังอาจเกิดไปแล้วบอสแฮนเป็นผู้จัดการของโรงแรมเทียนกงเขาสามารถแทนนะเสร็จทั้งหมดของเทียนกงได้มันคือการดำรงอยู่ที่สูงสุดและหาที่เพจไม่ได้ของหัวกัวถ้าแกกล้าดูหมิ่นเขาแกกำลังต่อต้านเทียนกงทั้งหมดการทำให้บริษัทเช่าคุณคืนไม่ใช่เรื่องใหญ่การทำให้โรงแรมเทียนกงคุณคืนนั่นคือการทำให้หัวกัวทั้งหมดคุณคืนได้หมื่นครั้งก็ไม่พอพวกแก2 คนอยากเป็นผู้ประจบสอบต่อแต่พวกแกไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใครคือเจ้านายที่แท้จริงฉันจะบอกแกให้เดิมที่ฉันตั้งใจจะเห็นแกบริษัทเช่าและปล่อยแกไปฉันไม่คาดคิดว่าแกจะยุฉันซ้ำแล้วซ้ำเล่าได้ฉันจะสนองความปรารถนาของแกทุกคนวันนี้ในฐานะผู้จัดการโรงแรมเทียนกงฉันขอประกาศอย่างเป็นทางการว่าตัดเส้นทางรอดชีวิตของฟังเยียนนับจากนี้ไปที่ใดก็ตามที่อิทธิพลของเทียนกงของฉันไปถึงฟังเยียนและสุนัขถูกห้ามเข้าโดยเด็ดขาดตระกูลเจิงแห่งหลงเฉิงสนับสนุนข้อเสนอนี้แต่ถ้ามีของเขาช่างประหลาดนะท่านผู้จัดการหยางสวัสดีครับผู้จัดการหยางผู้จัดการหยางในที่สุดท่านเข้ามาถึงแล้วพวกแกกำลังทำอะไรกันอยู่รายงานผู้จัดการหยางโรจะเด็กเลี้ยงขอที่ดูหมิ่นโรงแรมเทียนกงได้ตอนนี้บอสฮันกำลังจัดการกับเท่าแทนทันไอ้หนูคนนี้เป็นใครเป็นเขาฟังเยียนครั้งที่แล้วที่บิไลดูนายเขาดูหมิ่นโรงแรมเทียนกงต่อหน้าสาธารณะท่านด้วยความเมตตาอันยิ่งใหญ่ปล่อยเข้าไปตอนนี้เขายิ่งกำรับสับสนจากนาเลนส่วนตัวที่นี่ทุกต้องครับผู้จัดการหยางก่อนที่ท่านจะมาถึงไอ้หนูฟังเย็นคนนี้ว่าท่านได้ตกลงด้วยตนเองที่จะเปิดเทียนกงสำหรับนาเลนของตระกูลซ่งและเขายังบอกอีกว่าเทียนกงแห่งนี้มีเพียงตระกูลซ่งเท่านั้นที่สามารถเข้ามาได้ผู้จัดการหยาง
พวกเราเคยพยายามที่จะคลิกกับฟังเหยียนแต่เขายังคงยืนกรานที่จะทำตามใจตัวเองและยังเพิ่มความยิ่งโสมากขึ้นเรื่อยๆเขาไม่เห็นแก่ความยิ่งใหญ่ของเทียนกงเลยแม้แต่น้อยถ้าอย่างนั้นแกหมายความว่าเขามีความผิดมหันต์ใช่ไหมมีความผิดมหันต์ไม่อาจให้อภัยได้เขาต้องถูกลงโทษอย่างนะสิ่งที่แกพูดนั้นถูกต้องมีความผิดมหันต์ไม่อาจยกโทษให้ได้ถ้าอย่างนั้นแกคิดว่าฉันควรจะจัดการกับเขาอย่างไรผมคิดว่าเราควรประกาศให้คนทั้งเมืองรู้ขึ้นบัญชีดำเฟิงเหยียนและตัดทางหนี้ที่ไล่ของตระกูลซ่งขับไล่พวกเขาออกจากวงเฉินบทลงโทษนี้มันไม่รุนแรงเกินไปหน่อยหรือผู้จัดการหยานมันไม่รุนแรงเลยแม้แต่น้อยลองคิดดูสิไอ้หนูฟังเหยียนคนนี้ดูหมินเทียนคงดูถูกชื่อเสียงของเทียนคงถ้าไม่ใช่เพราะเบื้องหลังของเขาคือเบอร์เซเทลเขาควรจะถูกฉีกเป็นหมื่นชิ้นนั่นก็สมเหตุสมผลถ้าอย่างนั้นก็ทำตามที่แกพูดย้ำพาเข้าไปพวกแกจับคนผิดแล้วคนที่พวกแกควรจับคือเขาผู้จัดการหยานเกิดอะไรขึ้นผมเป็นคนของเทียนคงความปกติของฉันต่อเทียนคงนั้นเด็ดขาด ผู้จัดการหยาง ฟังฉันนะ เรื่องนี้ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับเฟิงเหยียน ฉันบังคับให้เขาทำเอง เขาไม่รู้อะไรเลย ใหญ่โง่ สวัสดีครับท่านประธานเฟิง ฉันบอกแกแล้วนายหญิงคนต่อไปของเทียนกงคือหลาน สวัสดีครับท่านประธานซ่ง นี่เฟิงเหยียนเฟิงเหยียนจะเป็นนายใหญ่แห่งเทียนกงได้อย่างไร เป็นไปไม่ได้เรื่องนี้เป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้อย่างเด็ดขาดเป็นไปไม่ได้หรอกผู้จัดการหยานฟังเหยียนเขาเป็นแค่คนไร้ค่าที่น่าสมเพชเขาไม่มีแม้แต่บ้านเป็นของตัวเองเขาจะสามารถเป็นเจ้าของเทียนคงได้อย่างไรแกคิดว่าแกเป็นใครกันกล้าดียังไงถึงเรียกชื่อท่านประธานเฟิร์มแกเป็นแค่ผู้สมัครของเทียนคงเท่านั้นตลอดหลายปีที่ผ่านมาแกใช้ท้องของเทียนกงเพื่อใช้อำนาจในทางที่ผิดแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวฉันก็สามารถสั่งให้ที่แกออกเป็นหมื่นชิ้นได้แล้วไม่ผมไม่รู้จริงๆผู้จัดการอย่างความพักดีของผมต่อเทียนกงนั้นเด็ดขาดจริงๆแกแม้แต่เจ้านายของตัวเองยังจำไม่ได้แล้วยังกล้ามาขอร้องฉันที่นี่อีกหรือยิ่งไปกว่านั้นคนที่แกควรจะขอร้องไม่ใช่ฉันแต่เป็นเขาต่างหาก The film was translated and narrated by M. Media. จะจัดการกับเขาอย่างไร ๆ ผู้จัดการหยางในเมื่อเขาพูดออกมาแล้ว ฉันคิดว่านั่นได้รับการจัดการอย่างเหมาะสมแล้ว ดีฉันจะแจ้งพวกเขาแจ้งให้คนทั้งหมดทราบโดยทันทีขึ้นบัญชีดำตระกูลฮันแต่ช่องทางทำมาหากินของพวกเขาตอนนี้รีบใส่หัวไปซะพาเข้าไปผู้จัดการหยางบอสฮันท่านประธานเฟิงผมรู้ว่าผมผิดไปแล้วทั้งหมดนี้เป็นความคิดของเจิ้นรุ่ยทั้งหมด เฟิงเหยียนฉันไม่รู้เรื่องอะไรเลยจริงๆเป็นเจิ้งลุยหลอกฉันทั้งหมดนี้เจิ้งลุยบังคับให้ฉันทำ ใช่เป็นเจิ้นรุ่ยเองเขาอิจฉาความสามารถของท่านประธานเฟิงและเขาต้องการแก้แค้นเรื่องบ่อนคาสิโนเหล่านั้นนั่นคือเหตุผลที่เขาวางแผนการทั้งหมดทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้พวกเราไม่รู้เลยจริง เฟิงเหยียนโปรดฟังคำอธิบายของฉันก่อนเขาหลอกฉันจริงๆเขาขู่ฉันเขาบอกว่าถ้าฉันไม่ทำตามที่เขาสั่งเขาจะตัดยาของพ่อฉันไม่มีทางเลือกจริงๆฉันถึงได้ทำแบบนี้ มันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลย เจิ้งรุ่ยบังคับแกหรือ ใช่ เขาบังคับให้ฉันทำทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนจบคนที่ฉันรักคือคุณ ๆไอ้สารเลวเมื่อก่อนแกมันไร้ยังอายบินขึ้นติงฉันดูทุกเขาที่ไม่มีเงินแล้วตอนนี้แหละแกกำลังผลักความผิดมาให้ฉันอยู่นั่นหรือฉันจะบอกแกให้ไม่มีทางย้ำพาตัวไป ได้โปรดอย่าไว้ชีวิตฉันด้วย ประธานเฟิร์มผมผิดไปแล้วสมิธได้โปรดช่วยวิงวอนแทนฉันด้วยช่วยฉันอ้อนวอนท่านประธานเฟิร์มโปรดไว้ชีวิตผมด้วยทั้งหมดนี้เป็นความคิดของจังเย่เว่พวกเราไม่รู้เรื่องเลยแม้แต่น้อยท่านประธานเฟิร์มส่วนสมิธคนนี้ควรจัดการกับเขาอย่างไรดี ไปถามประธานซ่งสิอย่างไรก็ตามประธานซ่งตอนนี้เป็นเจ้าของเทียนกงแล้ว และกูต้า ไล่สมิธออก จากตำแหน่งประธานของเกรทวากัวลดตำแหน่งเขาลงไปเป็นพนักงานธนาคารธรรมดา คุณซ่งไม่ท่านประธานซ่งโปรดให้โอกาสผมอีกครั้ง พาเขาออกไป
ไม่ ท่านประธานส่ง ไม่ แต่เอาจริงๆนะ คุณต้องอธิบายให้ฉันฟังอย่างตรงไปตรงมา ตกลงแล้วตัวตนของคุณคืออะไรกันแน่ ตอนนี้ฉันเป็นแค่ ผู้ชายที่ถูกเลี้ยงดูโดยผู้หญิง รอให้ประธานส่งเลี้ยงดูฉัน พูดจริง ฉันก็พูดจริงจังนะส่งหลานตัวที่จะเลี้ยงดูฉันในอนาคตหรือ ๆ แน่นอนว่าฉันไม่กลัว